อยากไปทำงานที่ประเทศเกาหลีงานที่เกาหลีมีอะไรบ้างเงินดีไหมเงินเดือนเท่าไหร่ที่อยู่เป็นอย่างไรภาษาไม่ได้จะทำไงจะสามารถปรับตัวให้ใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศได้อย่างไรแล้วขั้นตอนการไปทำงานอย่างถูกกฎหมายที่ประเทศเกาหลีมีวิธีอย่างไรบ้างเดี๋ยววันนี้จะมาตอบคำถามทั้งหมดให้ฟังค่ะเพื่อให้ไม่พลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel มีโซ Story นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะคะช่องของเราก็จะเป็นการแชร์ประสบการณ์นะคะแล้วก็เล่านะคะเรื่องราวทุกเรื่องนะคะเกี่ยวกับประเทศเกาหลีนะคะใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะก็สามารถที่จะย้อนกลับเข้าไปดูนะคะก็มีหลายๆคลิปนะคะที่บอกเล่าแล้วก็แชร์นะคะไม่ว่าจะเป็นด้านดีนะคะหรือว่าด้านมืดทั้งหลายนะคะและสำหรับในวันนี้นะคะก็หัวข้อที่นำมาฝากกันนะคะก็จะเป็นในส่วนของการไปทำงานที่ประเทศเกาหลีนะคะอย่างที่ได้บอกมาแล้วในตอนต้นคลิปนั่นเองนะคะจริงๆเนี่ยมีน้องๆนะคะก็ทักเข้ามานานมากแล้วนะคะแล้วก็ค้างไว้ไม่ได้ทำสักทีนะคะเพราะว่ากำลังเตรียมตัวสอบนะคะก็จะสอบวัดระดับท็อปปิกนั่นเองนะคะในเดือนหน้านะคะที่จะถึงนี้ก็เลยติวแล้วก็อ่านหนังสือนะคะเพื่อจะเตรียมตัวนั่นเองแต่ว่าพอดีได้ไมค์มาใหม่นะคะก็เซตนี้นั่นเองนะคะก็เห่อนิดนึงนะคะก็เลยไหนๆก็ไหนๆแล้วหาเวลาแล้วก็ทำคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่มีแพลนนะคะที่จะไปสอบวัดระดับภาษาเกาหลีนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าก็ฝากติดตามด้วยละกันนะคะก็จะมาแชร์แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวนะคะว่ามารีวิวแล้วกันนะคะว่าขั้นตอนการสมัครทำอย่างไรนะคะการไปสอบนะคะทำอย่างไรรวมถึงเทคนิคแล้วก็จะมาบอกแนวข้อสอบให้ฟังด้วยนะคะว่าทำอย่างไรนะคะก็ฝากติดตามกันด้วยละกันนะคะการไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะก็คงจะเป็นเป้าหมายของใครหลายๆคนนะคะที่มีความตั้งใจแล้วก็คิดหวังไว้ว่าอยากจะเปลี่ยนนะคะชีวิตของตัวเองนะคะได้มีโอกาสไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะเพราะว่านอกจากจะรายได้ดีแล้วนะคะก็ได้เที่ยวด้วยนะคะบางคนได้แต่งงานกับนะคะเจ้าบ้านนะคะในประเทศนั้นๆนะคะแล้วก็ได้วีซ่านะคะสำหรับที่ประเทศเกาหลีก็เช่นกันค่ะก็คงเป็นอีกหนึ่งประเทศนะคะที่หลายๆคนนะคะก็อยากไปนะคะเพราะว่าบ้านเมืองเขาก็ต่างจากบ้านเรานะคะที่เที่ยวสวยๆก็เยอะนะคะสำหรับคนที่ไปมาแล้วแน่นอนค่ะพอได้เห็นภาพได้เห็นรีวิวหลายๆคนก็อยากจะเป็นแบบนั้นใช้ชีวิตแบบนั้นแล้วก็ได้มีเงินเก็บนะคะเป็นเงินก้อนส่งมาให้ที่บ้านเช่นกันนะคะไปทำงานที่ประเทศเกาหลีนะคะทำงานอะไรได้บ้างใช่ไหมคะเดี๋ยวมาแบ่งกันนะคะก็จะมีสายขาวแล้วก็สายดาร์กนะคะสายขาวนะคะก็อย่างแรกเลยนะคะหนึ่งเลยจะเป็นประเภทของการใช้แรงค่ะงานใช้แรงต่างๆนะคะที่คนเกาหลีเขาไม่ทำอะค่ะก็จะเป็นคนต่างชาตินะคะเข้าไปทำแทนก็พอๆกับนะคะต่างด้าวนะคะเข้ามาใช้แรงบ้านเราเนี่ยแหละค่ะก็คืองานที่คนไทยไม่ทำต่างด้าวก็จะเข้ามาทำนะคะคนต่างชาตินั่นเองสำหรับที่เกาหลีเนี่ยงานใช้แรงลักษณะนี้ค่ะข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้คนหลั่งไหลกันเข้าไปทำเลยก็คือเขาไม่ดูที่วุฒิการศึกษาค่ะไม่สนใจวุฒิเลยนะคะไม่ว่าคุณจะวุฒิสูงขนาดไหนก็ตามนะคะคุณก็จะต้องสอบเหมือนกันค่ะทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัตินะคะเพื่อที่จะไปเริ่มใหม่เหมือนกันทั้งหมดนะคะแล้วเงินเดือนก็เท่ากันด้วยนะคะเงินเดือนนะคะฐานเงินเดือนเนี่ยสตาร์ทพื้นฐานเลยนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ1.8 ล้านถึง2 ล้านนะคะอันนี้คือสตาร์ทขั้นพื้นฐานนะคะตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ 50,000 ค่ะมากกว่าที่ไทยอยู่แล้วนะคะไม่จำกัดวุฒิแล้วคุณจะวุฒิไม่ถึงม.3 ก็สตาร์ท 50,000 แบบนี้เนี่ยแหละค่ะถึงเป็นเหตุผลที่ทำไมคนไทยนะคะหรือว่าชาวต่างชาติเนี่ยถึงหลั่งไหลกันเข้าไปอยู่อาศัยแล้วก็เข้าไปทำงานที่ประเทศเกาหลีกันปีนึงเนี่ยหลักแสนนะคะคืออยู่อาศัยกันในหลักแสนแล้วก็เพิ่มมากขึ้นทุกๆปีด้วยเหตุผลนี้นี่เองค่ะคือรายได้นะคะโดยประมาณอย่างที่สองนะคะก็จะเป็นลักษณะของพนักงานทั่วไปนะคะก็เช่นพนักงานออฟฟิศนะคะหรือว่าพนักงานเฉพาะทางนะคะพนักงานออฟฟิศทั่วไปก็อย่างเช่นนะคะคนที่นะคะเขาต้องการใช้ต่างชาติเพราะว่าเขาต้องการที่จะให้เข้าถึงข้อมูลของประเทศนั้นๆนะคะอย่างที่เกาหลีนะคะก็จะมีงานหลายลักษณะที่ต้องการโปรโมทหรือว่าประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับประเทศเกาหลีนะคะก็ต้องการข้อมูลหรือว่าให้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยกระจายนะคะไปยังประเทศต่างๆ
จะเห็นไหมคะว่าคนเกาหลีชอบที่จะเผยแพร่วัฒนธรรมนะคะไม่ว่าจะเคป๊อปอาหารการกินอะไรแบบนี้ค่ะถ้าตีตลาดคนไทยได้นะคะก็จะมีผลทำให้คนในหลั่งไหลเข้าไปที่ประเทศของเขามากขึ้นรายได้ก็จะมาจากแหล่งนักท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องใช้บุคลากรที่มาจากประเทศนั้นๆเพื่อให้เข้าถึงแล้วก็ง่ายต่อการสื่อสารง่ายต่อการได้รับข้อมูลต่างๆของประเทศนั้นๆนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจากได้ข้อมูลได้เข้าถึงง่ายแล้วนะคะก็สามารถเหมือนเป็นล่ามนะคะช่วยเขาเรียกว่าเผยแพร่ระหว่างไทยเกาหลีเกาหลีไทยแบบนี้ค่ะก็จะทำให้ทำงานง่ายขึ้นนั่นเองนะคะส่วนอีกลักษณะหนึ่งนะคะก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างนะคะเฉพาะทางใช้เขาเรียกว่าทักษะพิเศษเฉพาะทางที่ต้องเรียนรู้นะคะอย่างเช่นคลินิกเสริมความงามนะคะหรือว่าพวกล่ามพวกแปลอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าอย่างบ้านเราค่ะคลินิกหรือว่าบางงานนะคะเขาก็จะมีศัพท์ของเขาเนอะอันนั้นก็จะต้องไปเรียนรู้นะคะแล้วก็มีการอบรมนะคะอะไรอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะก็ว่าไปนะคะแต่ก็จัดอยู่ในหมวดหมู่ของพนักงานทั่วไปนั่นเองค่ะรายได้หรือว่าเงินเดือนก็เหมือนกันค่ะอย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นงานใช้แรงหรือว่างานพนักงานทั่วไปก็สตาร์ทที่ประมาณ1.8 ถึง 2 ล้านพอๆเลยค่ะก็เลือกดูนะคะว่าชอบงานลักษณะแบบไหนนะคะหรือว่างานไหนที่เราสามารถทำได้ก็ลองดูค่ะสำหรับด้านบนนะคะก็จะเป็นลักษณะของงานสายขาวทั้งหมดนะคะต่อจากนี้นะคะก็จะเป็นงานสายดาร์กนะคะที่แค่จะมาเล่าให้ฟังเป็นความรู้เฉยๆนะคะทัวร์อย่าลงนะคะขอร้องกลัวนะคะมันเป็นคอนเซปต์ช่องด้วยนะคะเพราะว่าเราพยายามนำเสนอทั้งด้านดีแล้วก็ด้านมืดนะคะมันเป็นความเรียวมันเป็นความจริงที่เกิดขึ้นนะคะก็แค่เล่าให้ฟังนะคะเป็นความรู้นั่นแหละนะคะว่ามันมีงานอะไรที่คนนะคะส่วนใหญ่เนี่ยไปทำที่เกาหลีกันบ้างนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะเพียงแค่จะมาเล่านะคะแล้วก็พูดถึงข้อดีข้อเสียนะคะให้ฟังกันตามจริงนั่นเองนะคะมาเริ่มกันที่งานแรกนะคะของสายดาร์กนะคะก็คืองาน KTV เคยได้ยินไหมคะไปทำงาน KTV ต่างประเทศ KTV เกาหลี KTV สิงคโปร์ KTV นะก็คืองานคาราโอเกะนั่นแหละค่ะก็เป็นงานช้อยผู้หญิงนะคะถ้าเคยเห็นนะคะงานประเภทบาร์โฮสหรือว่าเล้าที่ไทยนั่นแหละค่ะงาน KTV ที่เกาหลีที่ไทยนะคะก็ยังเป็นลักษณะของคลับเล้านะคะก็แบ่งเป็น2โซนนะคะเป็นโซนเวทีเอนเตอร์เทนโซนกว้างๆนะคะกับอีกโซนจะเป็นโซนห้องคาราโอเกะ VIP นั่นเองรับตาคนนะคะที่เกาหลีนะคะหลักๆเลยจะเป็นงาน KTV แบบนี้ไม่ถูกกฎหมายนะคะอย่างที่บอกนะคะมันเป็นงานสายดาร์กมันเป็นงานผิดกฎหมายไม่ได้สนับสนุนนะคะเพราะฉะนั้นย้ำอีกรอบว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็ลักษณะของงานนะคะเหมือนกันช้อยผู้หญิงนะคะเข้าไปเอนเตอร์เทนแต่ว่าที่เกาหลีนะคะที่อื่นไม่แน่ใจว่าเหมือนกันไหมนะคะรู้แค่เพียงว่ามันเป็นงานคาราโอเกะแต่ว่าที่เกาหลีจะเป็นลักษณะของการพอมีโอป้าเข้ามานะคะก็จะให้ผู้หญิงนะคะไปยืนให้โอป้าเขาช้อยผู้หญิงที่ชอบนะคะก็ช้อยตามสเปคที่ชอบนั่นแหละนะคะแล้วพอช้อยเลือกคนที่ชอบได้นะคะก็มาทำงานค่ะใน1ครั้งใน1ห้องนะคะเราจะต้องดูแลลูกค้านะคะเป็นเวลา2ชั่วโมงเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเรานะทำยังไงก็ได้นะคะเพื่อที่จะทำให้เขาสนุกนะคะเอนเตอร์เทนเขาให้ครบในเวลา2ชั่วโมงถ้าเขาชอบเขาก็จะต่อถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนนะคะการไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะลักษณะสายดาร์กก็ดาร์กจริงๆค่ะถ้าคนที่ไม่เคยทำงานกลางคืนมาก่อนนะคะมีร้องไห้กลับบ้านนะคะเพราะว่ามันก็ต้องไปเจอพวกเถื่อนมือปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องเอาตัวรอดได้แล้วลักษณะของเด็กนะคะเขาบอกว่าไปทำงานต่างประเทศแรงมีขายตัวมีอะไรกันอย่างนี้นะคะจริงไหมบอกเลยว่าจริงนะคะเพียงแต่ว่ามันอยู่ที่คนค่ะร้านเขาไม่ได้สนับสนุนนะคะเพราะว่าถึงจะเป็นงานผิดกฎหมายแต่เขาไม่สนับสนุนให้ขายบริการนะคะส่วนใหญ่จะเป็นเด็กเองที่ทำนะคะเพราะว่าอยากได้เงินมันอยู่ที่คนนะคะมันเป็นความแรงของคนบางคนทำงานนะคะก็เอนเตอร์เทนนะคะรับลูกค้าก็เล่นเกมเอนเตอร์เทนอะไรไปนะคะพูดคุยร้องเพลงหน้าที่หลักๆของเขาเป็นแบบนั้นแต่ว่าเด็กบางกลุ่มนะคะก็นัวได้ขายได้นะคะแอบขายด้วยนะคะ
นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นนะคะจะได้ไม่ต้องมาเถียงกันว่าจริงๆแล้วเป็นแบบนี้นะคะอันนี้มาฟังจากปากเลยนะคะคนที่มีประสบการณ์ตรงที่เคยทำงานมาแล้วนะคะบอกตามตรงเลยนะคะแต่ก็ไม่สนับสนุนย้ำเป็นครั้งที่100นะคะว่าไม่ได้สนับสนุนให้ไปนะคะเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะก็ทำไมถึงไปทำด้วยความที่รายรับนะคะพนักงานทั่วไปหรือว่างานใช้แรงนะคะรายรับจะอยู่ที่ประมาณ1.8 ถึง 2 ล้านใช่ไหมคะเบื้องต้นที่เล่าให้ฟังแต่งานสายดาร์กค่ะ KTV นะคะขั้นต่ำเลยก็ 100,000 ค่ะเดือนหนึ่งนะคะ4 ล้านถึง 5 ล้านนะคะเดือนหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 100,000 บาทนะคะตอนเราไปทำเราก็ส่งเงินกลับมาให้บ้านที่บ้านทุกเดือนนะคะขั้นต่ำอย่างน้อยต้องส่งก่อนเลย 100,000 เน้นส่งกลับมาให้ที่บ้านพอก่อนเดี๋ยวจะหาว่าสนับสนุนให้ไปทำงานอีกไม่ใช่นะคะเล่าให้ฟังเฉยๆว่าเคยไปทำแล้วมันเป็นแบบนี้แต่ผลของมันนะคะจริงๆพูดบ่อยมากแล้วนะคะว่าผลเสียที่ตามมาของมันคือ1เลยคุณต้องวิ่งหนีตำรวจไม่ใช่ตำรวจสิตม.นะคะอยู่อย่างระบบซ่อนๆนะคะโดนจับก็ติดแบ็คลิสต์อีกกลับเข้าไปเกาหลีก็ยากนะคะนั่นแหละค่ะนี่คือข้อเสียของมันข้อดีคือรายได้ข้อเสียคือมันไม่ใช่งานถูกกฎหมายค่ะแล้วมันก็ทำให้คนไทยเสียชื่อด้วยนะคะก็เป็นหนึ่งในกลุ่มคนเราต้องยอมรับด้วยนะคะอย่างน้องๆที่ไปทำแล้วแบบเถียงเอาอะไรไปเถียงเขานะคะเพราะมันผิดจริงๆอันนี้ก็ต้องยอมรับผิดก็คือผิดนะคะสิ่งที่เรานำมาเล่าเป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์มากกว่านะคะเพราะว่ามันผ่านมาแล้วนะคะแล้วการจะมาทำอะไรนะคะทำธุรกรรมการจะกลับเข้าไปยังเกาหลีได้อีกครั้งนะคะก็จะมีขั้นตอนของมันนั่นแหละค่ะถึงเป็นที่มาของกว่าจะเป็นแม่บ้านเกาหลีเพราะมันไม่ง่ายนะคะเพราะว่าคุณติดแบ็คลิสต์ของเราก็โดน2 ปีนะคะโดน2 ปีนะคะก็ต้องรอให้หมดแบ็คลิสต์ก่อนแล้วก็เริ่มทำวีซ่าซึ่งขั้นตอนยากมากนะคะก็เดี๋ยวเรียบเรียงเอาละกันนะคะว่าถ้าใครอยากฟังก็รอติดตามแล้วกันนะคะว่าขั้นตอนการทำวีซ่าทำอย่างไรนะคะวกกลับมาที่งานของเราก่อนนะคะไปไกลมากนะคะคืออย่าให้พูดนะคะมันจะยาวงาน KTV ใช่ไหมคะหน้าที่แล้วก็เงินเดือนประมาณนี้ข้อดีข้อเสียของมันจบไปลักษณะที่2นะงานที่2ของสายดาร์กนะคะก็คืองานนวดเคยได้ยินไหมคะไปทำงานนวดที่เกาหลีทำไมถึงมีงานลักษณะนี้บอกก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วงานนวดมันแบ่งเป็น2 อย่างค่ะนวดจริงๆกับนวดตำแอบนวดนั่นเองงาน KTV นะคะหน้าที่หลักๆของเขาคือเอนเตอร์เทนแต่คนที่ไปทำนั่นคือแอบทำงานนวดก็เหมือนกันค่ะมีนวดจริงแล้วก็แอบตำก็คือแอบขายบริการนะคะอาจจะเหมือนที่ไทยเลยค่ะพิตตี้นวดตำงานเดียวกันนะคะที่เกาหลีก็เป็นแบบนั้นค่ะแอบทำนะคะด้วยรายได้ที่มันล่อตาล่อใจและย้ำอีกครั้งว่ามันอยู่ที่คนค่ะไม่ใช่ทุกคนและไม่ได้เหมารวมนะคะว่าคนนี้ไปทำงานนวดแล้วเขาต้องการไปขายไม่ใช่นะคะบางคนเขาก็ตั้งใจจะไปนวดจริงๆแต่ถามว่าถูกกฎหมายไหมไม่ค่ะไม่ใช่งานถูกกฎหมายอีกเช่นกันนะคะจริงๆแล้วเนี่ยงานนวดนะคะที่เกาหลีเนี่ยเขาสงวนไว้ให้กับคนที่พิการทางสายตานะคะตาบอดนั่นเองนะคะคนพิการเท่านั้นถึงจะมาทำงานนวดที่เกาหลีได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่บอกว่าไปทำงานนวดที่เกาหลีหลักๆเลยผิดกฎหมายค่ะไม่ได้ถูกกฎหมายนะคะก็ต้องยอมรับนะว่าเหมือนกันค่ะว่าคุณไม่ได้อยู่อย่างถูกต้องไม่ได้มีใบรับรองอะไรทั้งนั้นนะคะไม่ได้มีวีซ่าสำหรับคนที่นวดอะไรแบบนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครจะบอกว่าไปทำงานถูกกฎหมายอะไรแบบนี้ไม่เป็นความจริงนะคะอันนี้เป็นข้อมูลที่มาจากโรงเรียนนะคะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะคะเขาให้ข้อมูลมาทางอินเทอร์เน็ตนะคะซึ่งเราก็ไปศึกษาอ่านเพิ่มเติมมาไม่ได้มีความรู้โดยตรงในเรื่องของงานเกี่ยวกับสายนวดนะคะแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าพอเราจะต้องมาพูดหรือมาเล่ามันก็ต้องศึกษาหาข้อมูลนะคะแล้วก็เอามาเป็นความรู้ให้กับคนที่ต้องการจะรู้ด้วยนะคะนวดจริงๆแล้วก็นวดแอบนวดใช่ไหมคะนวดตำนะส่วนรายได้ของเขาเนี่ยก็แน่นอนค่ะน่าจะพอๆกับ KTV นะคะเพราะว่ามันมีชั่วโมงนะนวดครั้งหนึ่งก็รวมๆแล้วว่าน่าจะ100,000เหมือนกันนะอาจจะมากหรือน้อยมากกว่าอยู่แล้วแหละนะคะเพราะว่ายิ่งบางคนที่แอบขายเหมือน KTV ก็เหมือนกันค่ะยิ่งคนที่แอบขายรายได้โดยรวมของเขาก็จะมากขึ้นตามไปด้วยนะคะหลักๆของ KTV หรือว่านวดธรรมดาเราว่าสตาร์ทนะคะหลักๆแล้วก็อยู่ที่ประมาณ100,000 4 ล้านประมาณ4 ล้านวอนนะคะ4-5 ล้านแล้วแต่คนแล้วแต่ความสามารถแล้วแต่ความมีลูกค้ามากน้อยแค่ไหนนะคะมันเป็นที่
แล้วแต่คนจริงๆจะบอกว่าได้เท่ากันเป็นเงินเดือนตายตัวแบบนี้ไม่ใช่นะคะเขามีเงินเดือนตายตัวเป็นค่าชั่วโมงนะคะเป็นทิปหลักๆนะคะที่เป็นรายได้นะคะแต่อย่างอื่นที่เสริมมานะคะแล้วบางคนบอกไปทำงาน KTV ได้เงินเดือน10 ล้านอะไรเงี้ยเป็นไปไม่ได้ค่ะจริงๆถ้าไม่ขายนะคะเป็นไปไม่ได้ที่จะได้เยอะขนาดนี้นะคะไม่ใช่แน่นอนนะคะคนไปทำมาแล้วจะรู้นะคะว่าหลักๆมันจะอยู่ที่ประมาณ 4-5 ล้านอันนี้คือพีคสุดแล้วนะคะจะสวยขนาดไหนก็ตามนี่คือทำงานเต็มที่แล้วนะคะนอกนั้นเราว่ามี something แน่นอนนะคะจบไปด้วยงาน KTV นะคะงานนวดต่อมานะคะก็เข้าสู่งานสายดาร์กนะคะในส่วนที่3นะคะก็จะเป็นงานสายดาร์กนะคะประเภทนะคะงานรถงานคอนโดนั่นเองนะคะงานรถงานคอนโดคืออะไรนะคะจริงๆงานสายนี้นะคะตอนแรกไม่รู้เลยนะคะก็อาศัยไปถามจากคนที่เคยมาเล่าให้ฟังนะคะตอนแรกได้ยินงานรถเราคิดว่างานขับรถโฟล์กเหรออะไรประมาณนี้ค่ะแต่ทำไมเงินดีขนาดนี้นะก็เลยไปเผือกเข้ามานะคะอย่างที่บอกนะคะว่าชอบหาข้อมูลชอบฟังชอบแลกเปลี่ยนทั้งชาวต่างชาติแล้วก็คนไทยด้วยกันเองนะคะน้องก็เล่าให้ฟังค่ะว่างานรถนะคะลักษณะของการทำงานรถเนี่ยก็คือก็นั่งรถไปอะค่ะไปตามสถานที่ต่างๆที่มีลูกค้าอยู่นะคะลูกค้าบุ๊กโรงแรมนี้ไว้ก็นั่งรถนะคะไปหาเขานะคะเป็นงานรถแล้วก็ขายบริการค่ะไม่ต้องแอบแล้วนะคะนี่คือขายกันตรงๆเลยนะขาย100%นะงานคอนโดก็เช่นกันค่ะก็แต่งานคอนโดจะเป็นลักษณะของอยู่ตามคอนโดอยู่ตามห้องพักของตัวเองนะคะแล้วถึงเวลาเนี่ยบอสก็จะเป็นคนหาลูกค้าให้นะแล้วก็ส่งมาให้เราที่คอนโดนะคะก็ขายเหมือนกันนะคะซึ่งในบรรดางานสายดาร์กนะคะงานรถงานคอนโดนะคะงานขายบริการก็คืองานค้าประเวณีนะคะเป็นสายที่นะคะมีรายได้สูงที่สุดนะคะเราว่าเฉลี่ยนะ10 ล้านได้นะคะ10 ล้านก็ 200,000 กว่านะต่อเดือนนะคะแล้วแต่คนด้วยนะคะจะมากจะน้อยนะคะไม่เท่ากันนะเป็นลักษณะของงานที่รายได้สูงที่สุดในบรรดาสายดาร์กและเป็นงานในส่วนของโทษหนักที่สุดนะคะเพราะว่าการค้าประเวณีเนี่ยถ้าคุณถูกจับได้นะคะโดนล่อซื้ออะไรแบบนี้ค่ะโดนจับได้โทษของการค้าประเวณีเนี่ยคือติดแบ็คลิสต์นานที่สุดค่ะปรับแพงที่สุดนะคะคนที่ไม่ได้อยากจะกลับเข้าเกาหลีแล้วไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะเพราะว่าไม่ต้องจ่ายก็ได้ค่าปรับนะแต่ถ้าคุณต้องการที่จะกลับเข้าเกาหลีมีสามีเป็นคนเกาหลีแบบเนี้ยค่ะถ้าคุณต้องการจะต่อวีซ่านะคะต้องการจะทำวีซ่านะคะคุณต้องรอให้แบ็คลิสต์หมดอย่างน้อยก็4 ปี5 ถึง 10 ปีก็มีมาแล้วนะคะเพราะว่างานเอเจนต์งานค้าประเวณีคือโทษสูงสุดแล้วก็แบ็คลิสต์นานที่สุดนะคะถือว่าผิดกฎหมายขั้นสูงสุดเลยนะคะของสายนี้นะคะนั่นแหละค่ะก็เป็นข้อเสียของเขานะคะอย่างที่บอกว่างานสายนี้นะคะคือทั้งหมดของงานสายดาร์กหรือว่างานทำผิดกฎหมายนะคะรวมไปจนถึงงานเกษตรงานฟาร์มแต่ว่ามาโดยไม่ได้มากับกรมแรงงานงานผิดกฎหมายทั้งหลายหรือว่างานลักษณะของผีน้อยอยู่เวอร์วีแบบนี้ค่ะข้อดีคือรายได้สูงถูกไหมคะแล้วก็ไปง่ายแต่ข้อเสียก็คือคุณต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆแน่นอนค่ะพอมาก็ต้องวิ่งทุกทีนะคะโดนจับก็ติดแบ็คลิสต์กว่าจะเข้ากลับมาที่เกาหลีได้ก็ต้องเสียค่าปรับแล้วในเมื่อนะคะมีความเสี่ยงแบบนี้นะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นงานที่ถูกกฎหมายแล้วทำไมคนถึงนะคะยังเลือกที่จะไปทำงานแบบผิดกฎหมายแบบนี้อยู่ล่ะนะคะคำถามนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าการจะไปทำงานกับกรมแรงงานเขาจะมีเงื่อนไขของเขาค่ะว่ามีข้อห้ามอะไรบ้างนะคะโดยส่วนตัวเลยนะคะพอไปศึกษาไปเช็คเงื่อนไขของเขานะคะข้อแรกเลยนะคะห้ามสายตาสั้นเกิน400นะคะซึ่งเราเองนะคะ400 500นะคะก็ยากค่ะนะคะก็ไปไม่ได้นะคะถ้าต้องการที่จะไปทำงานแบบถูกกฎหมายกับกรมแรงงานนะคะคุณต้องไปเคลียร์ตัวเองก่อนนะคะห้ามมีโรคติดต่อที่เกาหลีกำหนดนะคะเรียกว่าโรคประจำตัวนะสายตาสั้นแบบนี้ไม่ได้คุณต้องไปเลสิกก่อนนะคะ1เลยใช้เงินก้อนนะคะ2เลยก็คือคนที่เขาเรียกว่าอะไรพอทำเลสิกมามันไม่สามารถใส่คอนแทคเลนส์ได้ผู้หญิงจะรู้ดีค่ะเวลาแต่งหน้าแล้วใส่คอนแทคไม่ได้มันไม่ดูดอะค่ะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องคิดนิดนึงว่าเฮ้ยจะไปเลสิกเพื่อให้ได้ไปทำงานแบบนี้เลยเหรออะไรเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างคิดเยอะเหมือนกันนะคะก็เลยนะคะ
มีส่วนให้นะคะในอดีตนะคะที่ผ่านมานั่นเองนะคะก็เลยไปทำงานแต่ไม่ได้ไปกับทัวร์นะคะเราไปด้วยตัวเองค่ะก็ไปกับน้องนะคะก็มีเอเจนต์ในการเทรนอะไรอย่างนี้ให้ก่อนนะคะซึ่งคนที่ส่วนใหญ่ที่ไปทำงานแบบผิดกฎหมายก็เป็นลักษณะนี้ทั้งหมดเลยค่ะเพราะว่ามันไปง่ายนะคะมีเงินประมาณ 3,000 อย่างเงี้ยค่ะจ่ายค่าเอเจนต์ก็ไปได้แล้วก็มันก็เลยไปได้เพราะว่ามันไปง่ายไม่ต้องใช้ทุนเยอะนะคะก็ไปเสี่ยงเอานะคะถ้าไม่ติดต่อมาเข้าไปทำงานได้ง่ายแล้ววีซ่าก็อยู่เป็นวีซ่านักท่องเที่ยวค่ะอยู่ได้ประมาณ90 วันนะคะแล้วบางคนก็ไปเปลี่ยนเป็นวีซ่าอย่างอื่นได้นะคะก็ไปแต่งงานไปเจอสามีหรือว่าไปเปลี่ยนเป็นวีซ่าทำงานถ้าเกิดเป็นบริษัทที่เขาแบบเขาเรียกอะไรบริษัทมีการสปอนเซอร์ออกวีซ่าให้นะคะแต่ว่าไปลักษณะของงานผิดกฎหมายแบบนี้ยากค่ะที่จะมีบริษัทที่เขาสปอนเซอร์แล้วก็ออกวีซ่าให้นะคะนี่คือขั้นตอนของการไปแบบใช้วีซ่านักท่องเที่ยวนะคะแต่ความเสี่ยงของมันนะคะก็คือถ้าเราไปแบบวีซ่านักท่องเที่ยวหนึ่งเลยนะคะก็เสียชื่อแน่นอนค่ะเป็นข้อเสียที่เขาด่าทั้งบ้านทั้งเมืองนะคะก็ต้องยอมรับอย่างที่บอกนะคะ2เลยก็คือไม่ได้อยู่อย่างสุขสบายแน่ค่ะคุณต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆนะคะตม.มาก็ต้องหลบนะคะต้องคอยหนีนะคะถ้าเราได้เอเจนต์ที่ไม่ดีค่ะคุณจะเสี่ยงนะคะคือน้องที่ไปรู้จักกันที่เกาหลีนะคะพอไปถึงแล้วนะคะโชคร้ายมากค่ะไปถึงโดนยึดพาสปอร์ตเลยนะคะแล้วบังคับขายตัวค่ะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะจริงที่ต่างประเทศเลยน้องก็ไม่ยอมน้องก็ร้องห่มร้องไห้จะทำยังไงนะคะรู้สึกจะโดนบังคับหรืออะไรแล้วท้ายที่สุดน้องต้องไปเหมือนกู้หนี้ยืมสินนะคะให้ที่บ้านไปกู้นะเพื่อที่จะต้องเอาเงินมาจ่ายให้เอเจนต์อย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบซื้อตัวกลับคิดดูค่ะว่าความเสี่ยงของมันอยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะคะคุณต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีแล้วก็ต้องเผื่อใจยอมรับกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นด้วยนะคะเป็นสิ่งที่น่ากลัวเหมือนกันนะคะเอเจนต์แล้วบางเคสนะคะไม่ได้ไปทำงานกลางคืนไปทำงานฟาร์มงานเกษตรแบบนี้ค่ะไปถึงเนี่ยอาจจะไม่ได้ยึดพาสปอร์ตแต่ไม่มีงานให้หลอกไปอะค่ะเพราะว่าอย่างเคสของเราจ่ายเงินแค่ 3,000 หรือ 3,500 จำไม่ได้นะคะสมัยนั้นแต่ของพวกงานเกษตรงานฟาร์มบางที่เนี่ยเอเจนต์เขาหลายหมื่นนะคะในการคิดค่าตั๋วไม่ได้ออกให้ของเราค่าตั๋วค่าอะไรออกให้ทั้งหมดนะคะที่พักฟรีของเขาเนี่ยจ่ายค่าตั๋วเองนะคะต้องจ่ายค่าเอเจนต์โอ้โห5-6 หมื่นมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะที่น้องต้องจ่ายนะคะไม่มีงานแล้วเราจะไปฟ้องร้องอะไรไม่ได้ด้วยนะคะเพราะเราไม่ได้ไปอย่างถูกกฎหมายนี่แหละค่ะความเสี่ยงของมันอยู่ที่ตรงนี้นะคะว่าไปเจอคนแบบไหนจะมีงานไหมไม่มีงานจะไปวิ่งหางานอื่นเราก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้นะคะเราไปถึงต่างประเทศแล้วนะคะหลายๆคนนะคะพอไปทำงานได้นะคะก็ผ่านเข้าไปแล้วนะคะวีซ่านักท่องเที่ยว90 วันนะคะบางคนคือหนีใช้วีซ่านักท่องเที่ยวแต่ไปแอบทำงานผิดแล้วว่าผิดแล้วนะคะขั้นที่1แต่พอเขาให้อยู่ได้ไม่เกิน90 วันแต่อยู่เกินนะคะ91 92 100 วันเป็นต้นไปนี่ถือว่าเป็นที่เขาเรียกกันนะคะว่าผีน้อยนะคะนั่นก็คืออยู่โอเวอร์นะคะอยู่เกินวีซ่านั่นเองนะคะเวอร์วีนั่นเองนะคะก็แนะนำนะคะว่าถ้านะคะคุณมีแพลนนะคะที่อยากจะกลับไปนะที่เกาหลีอีกนะคะอยากให้รายงานตัวกลับนะคะดีที่สุดเลยนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่เวอร์มากี่ปีนะคะถ้าคุณมีสามีนะคะเป็นคนเกาหลีแล้วต้องการที่จะแต่งงานนะคะไม่ว่าจะทำงานสายดาร์กสายไหนก็ตามนะคะแต่ว่าอยู่โอเวอร์นะอยู่เกินวีโดยไม่มีวีนะคะอยู่เกินวีซ่านักท่องเที่ยวนะคะให้รายงานตัวกลับค่ะคุณยังจะสามารถนะคะรายงานตัวกลับมาแล้วมาพักพาร์ทคุณยังจะสามารถที่จะทำวีซ่ากลับไปทำงานวีซ่า C3 อย่างเงี้ยค่ะกลับไปทำงานได้แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นวีซ่าอย่างอื่นได้เหมือนกันนะคะหรือถ้าคุณอยากจะแต่งงานกับคนเกาหลีนะคะคุณก็รายงานตัวค่ะพักพาร์ทเสร็จแล้วนะคะก็เตรียมเรื่องนะคะยื่นวีซ่าแต่งงานซึ่งข้อมูลตรงนี้นะคะก็เป็นข้อมูลจากทนายเกาหลีโดยตรงเลยนะคะที่เขาให้ข้อมูลมานะคะซึ่งเราก็เคยผ่านตาแล้วก็ดูช่องของน้องเบตตี้นะคะถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะก็เขามีทนายนะคะมาให้ความรู้แล้วก็ให้ข้อมูลว่าคืออยากผลักดันให้ผีน้อยนะคะกลับไปยังถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเองนั่นเองเขาก็เลยช่วยนะคะว่าเมื่อก่อนนะคะคือมันจะไม่สามารถเอาวีซ่าอะไรได้นะคะแต่ตอนเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าถ้าคุณรายงานตัวกลับนะไม่ต้องติดแบล็คลิสต์แล้วคุณสามารถที่จะกลับมาด้วยวีซ่า C3 เราก็จะทำนะคะก็คือกลับมาทำงานแล้วก็
สามารถเปลี่ยนเป็นวีซ่าที่สามารถทำงานได้นะคะนี่คือเป็นวิธีแก้ปัญหาช่วยแก้ปัญหาผีน้อยล้นเมืองณตอนนี้ของเขาได้ดีที่สุดแล้วนะคะเราก็รู้สึกว่าถ้าคนที่ยังอยู่นะคะอยู่เกินนะคะไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงนี่แหละค่ะวิธีที่ดีที่สุดค่ะรายงานตัวกลับจำไว้นะคะว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วอย่าปล่อยให้ตัวเองโดนจับนะคะเพราะว่ามันจะแก้ยากมากนะคะแก้ไขยากมากยิ่งงานสายดาร์กแล้วก็เป็นสายดาร์กแบบพวกงานคอนโดงานเอเจนต์งานอะไรแบบนี้ค่ะถ้าเขาจับได้หรือโดนล่อซื้อหรือว่ามีหลักฐานว่าคุณเป็นเอเจนต์มีหลักฐานว่าคุณค้าประเวณีนะคะงานยาวค่ะเคลียร์ตัวเองยากมากค่าปรับแพงนะคะแล้วก็ทำเอกสารยากมากนะคะและนั่นก็คือทั้งหมดนะคะของไปเกาหลีทำงานอะไรได้บ้างนะคะบอกเล่าให้ฟังเป็นความรู้นะคะอย่างที่บอกทั้งสายงานสายขาวงานสายดาร์กนั่นเองนะคะต่อมาค่ะเราจะมาเริ่มเข้าสู่นะคะขั้นตอนของการไปทำงานอย่างถูกกฎหมายอย่างจริงจังกันแล้วนะคะมาสู่ข้อดีกันบ้างนะคะคือเราสบายใจแน่นอนค่ะเราไม่ต้องคอยวิ่งหนีพ่อหรือว่าตม.นะคะเพราะเรามีเอกสารมีวีซ่าชัดเจนนะคะเราสามารถเก็บเงินได้ในระยะยาวนะคะถือว่าเป็นข้อดีที่ถ้าทำได้ก็ทำนะคะไปได้ก็แนะนำว่าให้ไปกับกรมแรงงานจะดีที่สุดนะคะก็มันอาจจะมีขั้นตอนนะคะการสอบปฏิบัติทฤษฎีปฏิบัติอะไรบ้างนะคะแต่ว่าพอผ่านแล้วนะคะคุณอยู่ได้ยาวเลยนะคะสบายใจนะคะเป็นความสบายใจนั่นเองนะแล้วพอวีซ่าหมดก็สามารถที่จะต่อนะคะแล้วก็ทำงานต่อได้เลยนะคะไม่ต้องถ้าไปกับวีซ่านักท่องเที่ยวคุณต้องไปคอยลุ้นว่าคุณจะผ่านตม.ไหมถูกไหมคะแต่ถ้าเป็นวีซ่าที่ทำงานอย่างเงี้ยค่ะเราบินได้ 100% ผ่านแน่นอนค่ะแล้วถ้าคนเคยมีประสบการณ์หรือว่าเคยไปทำงานมาแล้ว1 ปีอะไรแบบนี้ค่ะเวลาที่จะกลับไปอีกมันง่ายค่ะแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีงานรองรับคนมีประสบการณ์แบบนี้เขาชอบเลยแหละนะพูดภาษาได้นะแล้วก็เคยทำงานมาแล้วแบบนี้ค่ะหางานง่ายนะอีกอย่างที่เห็นได้ชัดเลยนะคะของการไปแบบถูกกฎหมายนะคะเปรียบเทียบกันถ้าเกิดว่าคุณไปแบบผิดกฎหมายเวลาที่คุณมีปัญหาหรือว่าโดนโกงโดนนายจ้างไม่จ่ายค่าแรงอะไรเงี้ยค่ะคุณไม่สามารถไปเรียกร้องสิทธิ์อะไรได้นะคะเพราะคุณไปแบบผิดกฎหมายนะคะแต่ถ้าคุณไปแบบถูกกฎหมายนายจ้างจ่ายเงินไม่ตรงเวลาโรงงานนี้นะคะให้ความเขาเรียกว่าอะไรไม่เป็นธรรมนะกับลูกจ้างหรือพนักงานคุณก็มีสิทธิ์ไปเรียกร้องความเป็นธรรมได้นะคะแล้วก็เราจ่ายภาษีทุกอย่างถูกต้องอะค่ะเพราะฉะนั้นเขาดูแลเรานะคะในฐานะประชาชนที่เสียภาษีอย่างถูกต้องนะคะมันก็จะนะคะไปแบบถูกกับไม่ถูกมันก็ต่างกันแบบชัดเจนแบบนี้แหละค่ะการหางานในเกาหลีเนี่ยค่ะยากไหมนะคะมีช่องทางหรือว่ามีขั้นตอนอย่างไรนะคะก็สำหรับคนที่เริ่มจากนะคะการไปเป็นพนักงานทั่วไปก่อนเลยแล้วกันนะคะจริงๆเนี่ยถ้าเราต้องการที่จะสมัครงานเป็นพนักงานทั่วไปหรือว่าทักษะเฉพาะทางนะคะมันก็มีช่องทางในการรับสมัครงานนะคะเราสามารถที่จะหาข้อมูลได้ในทางอินเทอร์เน็ตนี่แหละค่ะนะคะก็จะมีเว็บไซต์นะคะของคล้ายๆกับบ้านเราเลยเอาจริงๆแล้วนะคะเว็บไซต์นะคะที่ Job Korea นะคะแล้วก็มีอีกหลายๆเว็บไซต์เลยนะคะที่เราสามารถนะคะเป็นช่องทางให้เราเข้าไปหางานว่าเราสามารถทำงานแบบนี้ได้ไหมนะคะอะไรที่เหมาะสมกับเราหรือว่าอะไรที่เราพอจะทำได้นะคะก็ไปกรอกข้อมูลไว้มันมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษด้วยนะคะคนที่เขาเคยไปทำมาก่อนแล้วนะคะก็แน่นอนค่ะมันจะมีหลากหลายลักษณะนะคะคนที่มีภาษาเขาเรียกว่าอะไรมีความรู้ทางภาษาระดับพื้นฐานนะคะแต่ถามว่าไม่มีความรู้ในส่วนของภาษาเกาหลีเลยภาษาอังกฤษก็ไม่เก่งแบบเนี้ยไปได้ไหมมีคนเคยไปแล้วก็ทำได้มาแล้วนะคะเขาก็กรอกข้อมูลนะคะคือเราตามไปดูรีวิวที่เขาแชร์ไว้อะค่ะเพราะว่าเขาก็กรอกข้อมูลแบบนี้เลยค่ะแล้วก็สมัครงานที่เขาคิดว่าเขาทำได้ลองดูแบบนี้ค่ะกรอกข้อมูลทิ้งไว้นะคะแล้วก็พอบริษัทเรียกตัวเขาก็ใช้วีซ่านักท่องเที่ยวด้วยนะคะเข้าไปทำแล้วก็เหมือนทดลองงาน3 เดือนก็วีซ่านักท่องเที่ยว90 วันนะคะพอผ่านโปรบริษัทก็จะเป็นสปอนเซอร์นะคะในการออกวีซ่าให้นั่นเองนะคะอันนี้คือส่วนที่1เราไม่แน่ใจนะคะว่าแบบนี้เขาเรียกว่าถูกกฎหมายหรือผิดหรือเปล่าใครมีความรู้ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะแต่ว่าเป็นสิ่งที่เขาไปทำแล้วเขาก็แชร์มาให้ฟังนะคะเล่าให้ฟังเราก็มาเล่าแล้วบอกต่อว่ามีคนเคยทำลักษณะนี้ได้มาแล้วนะคะ
แต่ถามว่าเพื่อความชัวร์ค่ะถ้าเราอยากได้งานที่ไม่ต้องไปเสี่ยงไปลุ้นเพราะเราก็ถ้ายิ่งคนที่ไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศหรือไปทำงานแบบนี้ค่ะเอาให้ชัวร์เลยนะคะก็คือให้ได้ภาษานะคะคนเกาหลีเนี่ยไม่ได้สื่อสารภาษาอังกฤษเก่งทุกคนนะคะหนักไปทางสื่อสารไม่ได้นะคะเหมือนที่เราไปแรกๆนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะเน้นแต่ภาษาเกาหลีถ้าเราพอสื่อสารภาษาเกาหลีพื้นฐานได้นะคะเราสามารถที่จะแบบไปทำงานได้ง่ายแล้วก็สามารถเขาเรียกว่าใช้ชีวิตนะคะแล้วก็สามารถสื่อสารเอาตัวรอดได้มากกว่าไม่ได้ภาษาเลยนะคะแนะนำว่าให้เรียนดีกว่าค่ะเรียนขั้นพื้นฐานไปก่อนก็ยังดีนะคะถ้าไปทำงานสายออฟฟิศสายพนักงานทั่วไปเนี่ยเราสามารถไปสอบเป็นท็อปิกค่ะท็อปิกเนี่ยก็จะเป็นเหมือนที่เรากำลังเตรียมตัวสอบท็อปิกคือการสอบที่คนสอบมากที่สุดเลยนะคะเพราะว่าทั้งสอบเพื่อที่จะใช้นะคะวัดระดับเพื่อเอาไปใช้ในการทำงานแบบนี้หรือว่าไปยื่นนะคะเป็นใบรับรองในการขอวีซ่าก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นคนก็เลยสอบลักษณะเนี้ยเยอะนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คืออันนี้อย่างที่1คือ topic อย่างที่2นะคะคือ EPS จะเป็นการสอบนะคะเพื่อไปทำงานแบบใช้แรงงานขึ้นตรงกับกรมแรงงานนั่นเองนะคะมันก็มีลักษณะของการสอบที่ต่างกันนะเพราะว่า EPS ค่อนข้างจะเป็นงานใช้แรงอะค่ะแล้วก็ต้องใช้ทักษะเฉพาะมันต้องมีการเทรนแล้วก็เทสก่อนนะคะแต่สอบ topic ค่ะการสอบ topic เนี่ยมาเจาะรายละเอียดกันเลยเนาะนะคะถ้าเกิดเราต้องการที่จะไปทำงานเอกสารงานออฟฟิศมาสอบ topic นะคะเพื่อที่จะแค่ให้ได้ระดับพื้นฐานการสอบ topic นะคะมันจะมี topic 1กับ topic 2นะคะ topic 1เนี่ยก็คือภาษาเกาหลีขั้นพื้นฐานมี2กึบค่ะกึบ1กับกึบ2นะคะแค่เราสามารถสอบให้ผ่านกึบ1คือภาษาเกาหลีขั้นพื้นฐานได้นี่ก็คือสามารถไปได้แล้วนะคะสามารถใช้ภาษาเกาหลีได้แล้วนะคะใช้เป็นเอกสารรับรองในการไปทำธุรกรรมหรือว่าทำงานทำวีซ่าอะไรเงี้ยได้แล้วแต่ถ้าผ่านกึบ2มันจะทำให้ฐานเงินเดือนของเราอัพขึ้นนะคะเพราะว่ามันเหมือนเรามีความรู้มากกว่าขั้นพื้นฐานนะคะก็คือภาษาเกาหลีดีในระดับ1นะคะอันนี้คือ topic 1นะคะ2กึบอีกส่วนหนึ่งก็คือ topic 2อันนี้คือระดับกลางถึงระดับสูงนะคะค่อนข้างใช้ภาษาเกาหลีได้ดีเสมือนเป็นคนเกาหลีคนนึงเลยนะคะค่อนข้างเก่งค่อนข้างสื่อสารได้แบบรู้อะค่ะรู้รอบรู้แล้วฐานเงินเดือนมันก็จะสูงกว่าเพราะว่าคุณมีความสามารถมากกว่านั่นเองนะคะแต่หลักๆค่ะเราสามารถที่จะสอบให้ผ่านนะคะเป็น topic 1นะคะขั้นพื้นฐานแล้วเรานะคะพอเราได้งานได้ประสบการณ์อะไรแล้วเราค่อยไปอัพไปสอบเพิ่มระดับของ2 3 4ในอนาคตก็ได้เหมือนกันในการสอบท็อปิกนะคะก็จะแบ่งเป็น3รอบด้วยกันนะคะคือเขาจะแบ่งเป็นสอบที่ไทยแล้วก็สอบที่เกาหลีสลับกันเลยค่ะเหมือนที่ไทยนะคะมีครั้งรอบของเราตอนนี้นะคะครั้งที่70เกาหลี74ไทย75แบบนี้ค่ะก็จะสลับกันแบบนี้ค่ะ74 75 76 77 78 79อะไรแบบนี้ค่ะสลับกันนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการที่จะไปสอบนะคะวัดระดับเหมือนกับเรานะคะก็สามารถที่จะเข้าไปกดติดตามนะคะแฟนเพจนะที่ตรงนี้ค่ะ Topic Thailand นะคะซึ่งเราก็คอยไปตามดูเขาประกาศนะคะประกาศรับสมัครประกาศผลสอบนะคะประกาศต่างๆจะอยู่ในแฟนเพจทั้งหมดนะคะก็ไปติดตามได้นะคะซึ่งการสอบ Topic นะคะมันสามารถไปได้มีคนเคยทำมาแล้วแต่ไม่บ่อยนักนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าการไม่มีประสบการณ์แล้วก็หางานนะคะสอบได้ก็จริงสอบผ่านก็จริงนะคะแล้วไปเริ่มแบบนี้ค่ะมันน้อยมากนะคะที่บริษัทเขาจะรับที่รับกันมากๆเลยนะคะส่วนใหญ่จะเป็นการสอบแบบ EPS ค่ะคือการใช้แรงนั่นเองนะคะอันนี้เป็นการสอบที่เรานะคะจำเป็นจะต้องได้ความรู้พื้นฐานแล้วก็ได้ในเรื่องของทักษะพิเศษนะคะในสายอาชีพนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นงานฟาร์มงานเกษตรงานก่อสร้างอะไรพวกนี้ค่ะมันจะต้องมีการเทสแล้วก็ให้ดูว่าเราผ่านการทดสอบต่างๆถึงจะไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างมีขั้นตอนนะคะที่ค่อนข้างยุ่งยากพอสมควรเลยนะคะดังนั้นเนี่ยก่อนอื่นเลยอย่างที่บอกค่ะว่าเราควรที่จะเช็คก่อนเลยว่าเรานะคะมีคุณสมบัติตรงตามที่เขาต้องการหรือเปล่านะคะคุณสมบัติที่คนที่จะไปทำงานที่เกาหลีนะคะเป็นในส่วนของการใช้แรงนะคะที่เขาต้องการเลยนะคะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะก็คือนะคะอายุนะคะประมาณ18ถึง39ปีนะคะเกินกว่านี้เนี่ยคืออายุมากกว่านี้คือไม่ค่อยรับแล้วนะคะแล้วไม่เป็นโรคต้องห้ามนะที่ทางเกาหลีกำหนด
นะคะโรคต้องห้ามนะคะก็คือพวกร่างกายผิดปกติค่ะเช่นกระดูกสันหลังกระดูกแขนกระดูกขาโก่งคดงออะไรพวกนี้ค่ะนิ้วมือนิ้วเท้าขาดอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะเป็นโรคไส้เลื่อนโรคนิ่วโรคไตนะคะมีความป่วยทางจิตนะคะโรคจิตนะจิตวิปริต ค่อนข้างเยอะนะโรคติดต่อร้ายแรงแน่นอนค่ะเข้าประเทศยังไม่ได้เลยนะคะไม่ต้องพูดถึงการไปทำงานโรคติดต่อร้ายแรงพวกโรคเอดส์กามโรควัณโรคนะคะไวรัสตับอักเสบ AB ซิฟิลิสต่างๆนะคะแล้วก็โรคที่เป็นอุปสรรคต่อการทำงานนะคะก็คือพวกโรคเบาหวานโรคไตโรคความดันโลหิตโรคหัวใจโรคตับอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็ตาบอดสีสายตาสั้นเกิน400อย่างที่บอกนะคะตาบอดสีนี่บางโรงงานนะคะเขาก็จะเหมือนเขาก็จะบอกว่าถ้านายจ้างไม่ฟิกในเรื่องของระบุมาว่าไม่รับคนตาบอดสีนะอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะคะตรงนี้ถือว่าถ้าเราไปตรวจสุขภาพอะค่ะแล้วหมอเซ็นมาให้บอกว่ามันไม่มีอุปสรรคต่อการทำงานอย่างเงี้ยก็สามารถยังมีโอกาสสูงที่สามารถไปทำงานได้ก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อห้ามหรือว่าโรคนะคะที่ไม่สามารถไปทำงานที่เกาหลีได้นั่นเองอย่างที่บอกค่ะให้ศึกษาเงื่อนไขตรงนี้ก่อนนะคะไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณไปสอบแล้วนะคะไปผ่านแต่ละขั้นตอนเสียเงินในการเรียนสอบไปแล้วพอไปตรวจสุขภาพปรากฏว่ามีโรคประจำตัวทุกอย่างที่ทำมาจบเลยนะคะฟาวไปไม่ได้อยู่ดีค่ะเสียเวลาเปล่านะคะเพราะฉะนั้นเช็คคุณสมบัติแล้วก็ข้อห้ามของเขาก่อนที่จะทำอย่างอื่นนะคะไม่ว่าคุณจะสอบนะคะไปทำงานพนักงานทั่วไปหรือว่าใช้แรงไม่ว่าจะสอบท็อปิกหรือ EPS นะคะมันจะเป็นข้อสอบแบบวัดระดับนะคะโดยใช้ภาษาเกาหลีทั้งหมดนะคะถ้าเกิดว่าคุณไม่ผ่านนะคะสอบไม่ผ่านคุณก็ต้องกลับไปสอบใหม่จนกว่าจะผ่านแล้วก็จนกว่าจะได้เขาเรียกว่าอะไรสอบให้ผ่านแล้วก็จะได้เข้าสู่กระบวนการหรือว่าขั้นตอนต่อไปได้นั่นเองนะคะซึ่งการสอบท็อปิกแล้วก็ EPS นะคะก็จะแบ่งเป็นพาร์ทของการฟังแล้วก็การอ่านนะคะเราก็อย่างที่บอกค่ะเรียนเองนะคะติวเองนะคะแล้วก็ไปสอบเรามั่นใจว่าท็อปิก1เราผ่านแน่นอนถ้าท็อปิกเขาเรียกว่าเกือบ1ผ่านแน่นอนแต่เกือบ2ถ้าผ่านก็ถือว่ากำไรนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ผลคะแนนเขาจะมีวัดเขาจะมีบอกอะค่ะว่าคะแนนระดับนี้ถึงระดับนี้จะได้เกือบ1ระดับนี้ขึ้นไปเกือบ2อะไรประมาณนี้ค่ะแต่ส่วนของ EPS เนี่ยรู้สึกจะ80หรืออะไรเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้แล้วกันนะคะคะแนนประมาณ80ก็ถือว่าผ่านแล้วอะไรเงี้ยค่ะ2พาร์ทการฟังกับการอ่านที่เหลือนะคะถ้าเกิดสอบผ่านค่อยไปเขาเรียกว่าอะไรสอบการปฏิบัตินะคะในส่วนของการปฏิบัติขั้นต่อไปนั่นเองค่ะและใครนะคะที่จะไปสอบ EPS ก็แน่นอนค่ะอย่าลืมนะคะเข้าไปติดตามแล้วก็กดดาวกดติดดาวติดตามแล้วกดติดดาวอีกทีนะคะที่เพจ EPS Thailand นะคะเขาก็จะติดประกาศแจ้งรับสมัครนะคะประกาศผลสอบประกาศนู่นนี่นั่นทุกอย่างอยู่หน้าแฟนเพจเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะคะขึ้นตรงนี้นะคะแล้วก็รายละเอียดทั้งหมดเดี๋ยวเราใส่ไว้ใต้คลิปให้เช่นเดิมนะคะใครที่กำลังหาข้อมูลอยู่นะคะหรือว่าหาลิงก์อยู่ก็สามารถเข้ามาดูใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวเราแปะไว้ให้ทั้งหมดเลยละกันนะคะจะได้ง่ายนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าพอสอบทฤษฎีผ่านแล้วนะคะ EPS เนี่ยมันจำเป็นจะต้องสอบทดสอบการเขาเรียกว่าสอบปฏิบัตินั่นเองนะคะก็ตามสายงานเลยค่ะคนที่นะคะจะไปทำงานพวกอุตสาหกรรมนะคะก็จะมีการทดสอบนะคะปักแท่งไม้บนกระดานไหมนะคะคล้องห่วงประกอบชิ้นงานนะคะพวกงานเกษตรนะคะก็จะเป็นการใช้รถเข็นล้อเดียวสอบนะคะการย้ายสิ่งของชั่งน้ำหนักประกอบชิ้นงานการก่อสร้างการผูกเหล็กเส้นนะคะก็เป็นเหมือนงานอาชีพงานฝีมือเขาเรียกว่าอะไรอะทักษะค่อนข้างเฉพาะทางเนาะนะคะการประกอบแผ่นไม้ตามแบบที่กำหนดเป็นงานเทสนะคะถ้าเกิดว่าเราสอบผ่านนะคะสอบปฏิบัติผ่านนะคะทฤษฎีก็ผ่านแล้วปฏิบัติก็ผ่านแล้วคราวนี้ค่ะกรมแรงงานก็จะเรียกก็เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นการขึ้นทะเบียนค่ะเมื่อเราสอบผ่านทุกอย่างแล้วก็จะเป็นการขึ้นทะเบียนนะคะเพื่อเหมือนลงประวัตินะคะให้นายจ้างเนี่ยเขาเข้ามาดูนะคะนายจ้างเขาก็จะเข้ามาหาค่ะว่าใครที่มาเลือกนั่นเองค่ะมาคัดนะคะว่าใครสามารถที่จะไปเหมาะกับงานของเขาโรงงานของเขาฟาร์มของเขาอะไรแบบนี้ค่ะเขาก็จะมาคัดตามที่กรมแรงงานส่งข้อมูลมาให้นั่นเองแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะต้องอาศัยโชคช่วยนิดนึงนะคะเพราะว่ามันไม่ได้หมายความว่าสอบผ่านทุกคนแล้วจะสามารถไปได้นะคะมาฟังมาถึงตรงนี้ค่อนข้างจะอึ้งนิดนึงใช่ไหมใช่ค่ะบางคนนะคะกู้หนี้ยืมสินมาเรียนภาษาเกาหลีก็ตั้งนานแล้วนะคะกว่าจะสอบผ่านเทสผ่านจะมาสอบปฏิบัติผ่านนายจ้างยังไม่เรียกค่ะ3 ปีผ่านไป
อยู่ที่วาสนาด้วยนะคะว่าเขาส่วนใหญ่ค่ะบอกก่อนเลยว่าเขาจะดูจากผลสอบค่ะแล้วตามที่เคยไปอ่านรีวิวมานะคะผู้ชายจะได้ไปก่อนเพราะว่ามันใช้งานได้คุ้มค่าแรงนั่นเองค่ะผู้ชายแล้วคนที่คะแนนสอบสูงๆจะได้ไปก่อนนะคะส่วนผู้หญิงอะไรแบบนี้ค่ะค่อนข้างต้องทำใจนิดนึงนะคะกว่าจะถูกเรียกหรือว่าเขาต้องการฟิกมาว่าต้องการผู้หญิงโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราถึงจะได้ไปนะคะก็ค่อนข้างที่จะต้องเตรียมใจไว้ตรงนี้สักเล็กน้อยนะคะไม่ได้หมายความว่าสอบผ่านแล้วได้ไปกันโดยเร็วทุกคนนะคะอยู่ที่ดวงอยู่ที่หลายๆอย่างด้วยมาค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะต้องถูกนะคะไปนะคะเขาเรียกว่ามีการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมนะคะก็จะต้องมีการตรวจประวัติ CID นะคะเป็นการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมว่าคุณเคยติดคุกมีคดีอะไรมาหรือเปล่าก็ไปไม่ได้นะคะตรวจมีการส่งเอกสารเกี่ยวกับการว่าเขาเรียกอะไรใบรับรองแพทย์นะคะว่าเราไม่ได้ป่วยไม่มีโรคประจำตัวที่หรือว่ามีโรคติดต่อที่เกาหลีห้ามนะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นการเซ็นสัญญาจ้างงานค่ะแล้วก็รอให้เท่าแก่หรือว่านายจ้างเนี่ยเรียกตัวไปทำงานนั่นเองนะคะขั้นตอนต่อมานะหลังจากเซ็นสัญญาจ้างเรียบร้อยแล้วนะคะเยอะนะคะค่อนข้างมีขั้นตอนที่หลายขั้นตอนเหมือนกันนะคะแต่ถ้าผ่านทั้งหมดอย่างที่บอกค่ะมันก็สบายใจนั่นเองนะคะหลังจากนี้ค่ะพอเซ็นสัญญาอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะก็ต้องมีการไปเรียนภาษาเกาหลีอีกรอบนึงค่ะเพื่อทบทวนนั่นเองนะคะว่าเราไม่ได้ลืมนะคะแล้วก็เขาเรียกว่ามันจะมีการอบรมด้วยนะคะว่ากฎหมายของที่เกาหลีนะคะการอยู่นะคะเวลามีปัญหาจะติดต่อได้ที่ไหนอะไรยังไงเขาก็จะเป็นการอบรมเป็นคอร์สบังคับนะคะหลังจากนี้ค่ะใกล้ได้บินแล้วนะคะก็ต้องเตรียมเงินค่ะนะคะในการจะออกเดินทางนะคะคุณจะต้องมีเงินติดตัวซื้อตั๋วก่อนนะคะไม่มีคนออกให้นะคะเตรียมเงินค่าตั๋วเครื่องบินค่ะ 20,000 ไหมถ้าจำไม่ผิดนะคะแล้วก็เงินติดตัวสำหรับวันบินก็เตรียมเงินไว้ประมาณ 30,000 นะคะเงินก้อนนะคะก็แลกไปเป็นเงินวอนนะคะก่อนที่จะบินนั่นเองนะคะเพื่อที่จะเอาไปใช้จ่ายก่อนที่เงินเดือนจะออกนั่นเองจากการทำงานร่วมกับคนเกาหลีมานะคะทำให้เรารู้นิสัยของคนเกาหลีนะคะว่าเขาค่อนข้างที่จะชอบคนขยันค่ะคนเกาหลีนะคะได้รับอิทธิพลนะคะมาจากญี่ปุ่นแล้วก็จีนนะคะคือมีความอนุรักษ์นิยมเหมือนคนญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ขยันถึกอดทนเหมือนคนจีนเพราะฉะนั้นถ้าอยากทำงานกับคนเกาหลีได้คุณต้องขยันค่ะจงเป็นคนที่ขยันมานะอดทนนะคะแล้วคนเกาหลีจะรักมากๆนะคะและจากการที่เรานะคะก็ไปดูรีวิวค่ะแล้วก็ไปหาข้อมูลนะคะเพื่อที่จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะเพราะว่าเราก็ไม่มีความรู้ในเรื่องของการทำงานออฟฟิศหรือว่าการทำงานที่ไปกับกรมแรงงานนะคะเราก็เลยไปดูนะคะคนที่เขาไปทำงานจริงๆมาแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้ก็มาสรุปให้ฟังแล้วกันถ้าใครอยากดูนะคะก็สามารถเข้าไปดูตามไปดูช่องได้นะคะที่ช่องของคุณนาวนะคะนาวได้นะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะคะก็นาวนะคะก็ได้แชร์นะคะว่าไปทำงานโดยไม่รู้ภาษาอย่างที่บอกต้นคลิปนะคะว่าภาษาไม่ได้ทำยังไงนี่แหละค่ะมีคนไปมาแล้วนะคะก็อย่างที่บอกว่าเขาใช้วีซ่านักท่องเที่ยวในการไปนะคะถ้าไปทำงานลักษณะของพนักงานทั่วไปนะคะจะเป็นวีซ่า E7 แล้วถ้าเป็นไปทำงานแบบกับกรมแรงงานจะเป็น E9 ถ้าจะไม่ผิดนะคะเดี๋ยวให้ข้อมูลไว้เดี๋ยวเอามาลงให้อีกทีนึงนะคะเนี่ยแหละค่ะคุณนาวก็ไปโดยวีซ่านักท่องเที่ยวแล้วก็บริษัทนะคะพอผ่านทดลองงานครบ3เดือนนะคะวีซ่าหมดพอดีนะคะบริษัทก็สปอนเซอร์ให้โดยการออกวีซ่าเป็น E7 นะคะก็ได้ทำงานแล้วก็ได้มาเล่าเรื่องราวให้ฟังนะคะเดี๋ยวเราสรุปให้ฟังถ้าเกิดใครที่ขี้เกียจไปดูนะคะเขาก็เล่าอะค่ะคุณนาวก็เล่าว่าก็ไปทำงานเงินเดือนก็สตาร์ทที่1,800,000 1,900,000แล้วก็จะมีโดนหักเหมือนที่เกาหลีอะค่ะเขาก็จะมีหักค่าประกันสังคมหักค่าอะไรเงี้ยเหมือนกับเราค่ะค่าภาษีอะไรเงี้ยค่ะเหมือนกับเราก็จะโดนหักไป150,000นะคะอันนี้คือบริษัทที่คุณนาวทำนะคะก่อนไปทำยังไงเขาก็เสิร์ชหาข้อมูลอย่างที่บอกค่ะเขาบอกว่าเน้นปริมาณนั่นเองค่ะส่งไปเลยค่ะเน้นเยอะๆนะคะอันไหนที่เพราะว่าบางอันไม่จำเป็นจะต้องพูดภาษาได้บางงานนะคะเพราะว่าออฟฟิศของเขาก็เหมือนบ้านเราค่ะมีทั้งบริษัทใหญ่มีโฮมออฟฟิศบริษัทขนาดเล็กบริษัทที่รับเฉพาะคนต่างชาติรับเฉพาะคนไทยอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลากหลายค่ะขอให้คุณหาให้เจอเท่านั้นเองนะคะเขาก็บังเอิญเจอกับบริษัทนี้เข้านะคะแล้วก็
เอาจริงเงินเดือนก็ไม่ได้สูงก็มาตรฐานทั่วไปต่ำกว่าเกณฑ์นิดนึงแต่ว่าเราไม่มีประสบการณ์และเราก็ไม่สามารถสื่อสารภาษาเกาหลีได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะคะเพราะเขาก็ไม่ได้มั่นใจเราก็ไปครั้งแรกทุกอย่างไปเรียนรู้แล้วก็เริ่มต้นแล้วก็เป็นประสบการณ์นะคะเนี่ยแหละค่ะไปทำงานต่างประเทศมันต้องกล้าเสี่ยงนะคะเพื่อที่จะในอนาคตเดี๋ยวเราจะมีลู่ทางไปต่อยอดของเราได้เองนะคะแต่อันนี้คือเขาเรียกว่าตัวอย่างของคนที่กล้าได้กล้าเสียกล้าลองทุกวันนี้คุณนาวก็ยังอยู่เกาหลีนะคะแล้วก็รู้สึกจะเปลี่ยนบริษัทแล้วนะคะเขาก็เล่าให้ฟังว่าลักษณะของการทำงานเป็นยังไงแต่มันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะคะคือพอคุณออกจากงานคุณจะได้เป็นเงินก้อนนะคะตามระยะเวลาที่คุณอยู่สมมติคุณอยู่มากี่ปีคุณจะได้เบิ้ลเป็นเงินก้อนของแต่ละปีที่คุณทำงานมานะคะที่เขาจะมอบให้นะคะก็เป็นสวัสดิการอย่างหนึ่งของที่เกาหลีนะคะอันนี้เป็นช่องที่1ช่องแรกที่เราไปดูมานะคะส่วนอีกช่องหนึ่งนะคะที่เราไปดูมานะคะก็คือคุณนาช่องนาเดสนะคะตรงนี้นั่นเองนะคะก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งนะคะอันนี้เนี่ยเขาจะเคยทำงานเป็นล่ามหรือว่าแปลเอกสารมาก่อนนะคะแล้วก็ได้เข้ามาอีกบริษัทหนึ่งเปลี่ยนบริษัทนั่นเองนะคะเขาก็ลองไปสมัครดูได้ภาษาแล้วก็อยู่ที่เกาหลีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเดือนก็จะสูงกว่านิดนึงนะคะก็2 ล้านมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ1.9 2 ล้านประมาณนี้ค่ะนิดนึงนะคะได้มากกว่านิดนึงนะเพราะว่ามีประสบการณ์แล้วก็ความยุ่งยากน้อยกว่านะคะเพราะเขาอยู่เกาหลีอยู่แล้วด้วยนะคะคุณนานะคะก็เล่าให้ฟังค่ะว่าค่อนข้างได้อะไรเยอะเลยนะคะจากคุณนาเพราะว่ามันจะมีในเรื่องของการจ่ายภาษีรายรับรายจ่ายนะคะวัฒนธรรมขององค์กรนะคะค่อนข้างที่จะพอคนในออกมาเล่ามันค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็รู้ลึกมากๆนะคะถือว่าเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากๆนะคะที่เราจะเอามาสรุปให้ฟังนะคะคุณนาก็เล่าให้ฟังค่ะว่างานนะคะหน้าที่การทำงานของเขานะคะก็คือแปลข้อมูลในเว็บไซต์นะคะแล้วก็เป็นสื่อกลางในการสื่อสารกับต่างประเทศนั่นเองนะคะรายรับนะคะก็เงินเดือนของคุณนานะคะก็คือประมาณ2 ล้านนะคะเยอะกว่านิดนึงนะคะหักประกันนะคะประกันกับภาษีนะคะจะเหลือประมาณ1.8 ล้านโดยประมาณต่อเดือนนะคะมาดูที่รายจ่ายค่ะน่าสนใจมากและเชื่อว่าคนเกาหลีก็จะมีรายจ่ายแบบนี้แทบจะทุกคนนะคะแฟนเราก็เหมือนกันเขาก็จะมีการเสียภาษีนะคะต่อปีนะคะแล้วก็มีการหักแบบนี้แต่ละเดือนเหมือนกันนะคะยิ่งสวัสดิการดีมากแค่ไหนรายจ่ายก็อย่างที่บอกค่ะเขาก็ต้องทำให้ถูกต้องเหมือนกันนะคะในส่วนของรายจ่ายนะคะก็จะมีประกันสุขภาพนะคะคอนกังโบฮอมจ่ายคนละครึ่งกับบริษัทนั่นเองค่ะเวลาที่เราไม่สบายนะคะเราก็สามารถที่จะเบิกนะคะเงินจากส่วนนี้ออกมาใช้ได้นะคะส่วนประกันเงินบำนาญแห่งชาตินะคะอันนี้เป็นรายจ่ายส่วนที่2นะคะเงินสวัสดิการที่เราจะได้รับนะหลังอายุ60 ปีขึ้นไปถ้าเป็นบ้านเราก็เงินบำนาญเงินเกษียณประมาณนี้นะคะเหมือนเป็นการหักแล้วก็เก็บนะไว้ใช้เป็นเงินบำนาญนะคะส่วนที่3นะคะก็จะเป็นเงินประกันการจ้างงานค่ะโกยองโบฮอมนะคะเงินชดเชยนะคะเวลาถูกไล่ออกนั่นเองนะคะหรือว่าถูกพักงานนะส่วนที่4เป็นประกันอุบัติเหตุจากการทำงานค่ะซันเจโบฮอมนะคะก็คือเราจะได้รับค่ารักษาพยาบาลเวลาที่เราประสบอุบัติเหตุนั่นเองนะคะนี่ก็คือประกันทั้ง4ประเภทนะคะที่เราต้องจ่ายให้กับบริษัทเขาหักไหมทุกๆเดือนนะคะต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของภาษีค่ะภาษีเงินได้แล้วก็ภาษีท้องถิ่นนะคะภาษีเงินได้นะคะก็จะจ่ายให้รัฐบาลเกาหลีทุกเดือนนะคะส่วนภาษีท้องถิ่นนะคะก็จะจ่ายส่วนนี้เนี่ยให้กับท้องถิ่นนะคะหรือว่าเขตที่เราอาศัยอยู่นะคะคือมันเป็นสิ่งที่เลือกไม่ได้ค่ะมันต้องจ่ายนะคะแต่คนที่มาอาศัยอยู่ต่างประเทศทำงานและเสียภาษีถูกต้องนะคะกฎหมายบ้านเขาอย่างที่บอกค่ะว่าเขาก็จะคุ้มครองแล้วก็ดูแลเราดีมากๆนะคะให้ความเป็นธรรมกับเราเสมือนเราเป็นประชาชนของเขาคนหนึ่งเหมือนกันนะคะต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนรายจ่ายจบไปแล้วนะคะก็จะมาในส่วนของพวกสวัสดิการต่างๆถ้าพูดถึงสวัสดิการค่ะคนเกาหลีจะรู้ดีว่านะคะบริษัทใหญ่ๆอย่าง Samsung LG Hyundai แบบนี้ค่ะคือจะมีสวัสดิการที่ดีมากถ้าใครได้ทำงานบริษัทเหล่านี้นะคะก็ค่อนข้างจะมั่นคงแล้วก็มีสวัสดิการที่แบบ
ดีค่ะใครๆก็อยากเข้าไปทำงานกับบริษัทใหญ่ๆเหล่านี้เรียกอย่างนี้ดีกว่านะคะเพราะว่ามีความมั่นคงสูงนั่นเองนะคะแต่บริษัททั่วไปหรือว่าอย่างบริษัทที่คุณนานาทำนะคะเขาก็เล่าให้ฟังว่าสิ่งที่เขาได้รับนะคะก็คือในค่าอาหารกลางวันค่ะมื้อละ 6,000 วอนจริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับที่แต่ละเมืองด้วยนะคะพอดีว่าเขานะคะอยู่ในค่อนข้างที่จะเป็นย่านของตัวเมืองเนาะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าครองชีพมันก็เลยสูงนะคะอยู่โซลแบบนี้ค่ะค่าครองชีพสูงแน่นอนค่ะอาหารนะคะจานหนึ่งเนี่ยมันเริ่มต้นที่ประมาณ 7-8,000 วอน 6,000 ไม่พอแน่นอนส่วนต่างที่เหลือเราก็ต้องเป็นคนจ่ายแต่ก็ยังดีค่ะเขาก็ยังมีช่วยในเรื่องของค่าอาหารกลางวันให้ถูกไหมคะอันนี้คือสวัสดิการส่วนที่1ต่อมานะคะก็เวลาพักกลางวันนะคะบริษัทอื่นเนี่ยจะพักกลางวันตอนเที่ยงประมาณนี้ใช่ไหมคะ1 ชั่วโมงแต่ว่าบางบริษัทหรือว่าบริษัทนะคะที่คุณนาอยู่เนี่ยเขาก็จะให้พัก1.5 ชั่วโมงแบบนี้ค่ะการทำงานนะคะเวลาทำงานก็จะประมาณ 7-8 ชั่วโมงเวลาเข้างานนะคะบางบริษัทจะเริ่มที่ 9 โมงนะคะถึง 6 โมงเย็นนะคะหรือบางที่นะคะก็จะเริ่ม 10 โมงก็เลิก 1 ทุ่มแฟนเราก็เหมือนกันค่ะเขาทำงานร้านอาหารนะคะก็จะเริ่ม 10 โมงแล้วก็เลิกประมาณ 1 ทุ่มนั่นเองนะคะส่วนที่คุณนานานะคะเขาอยู่เนี่ยก็จะเขาเล่าว่านะคะก็มีความยืดหยุ่นสูงค่ะถ้าเรายิ่งคนต่างชาติอย่างเราอะค่ะเราจำเป็นจะต้องไปต่อวีซ่าไปทำธุรกรรมทางการเงินส่งเงินโอนเงินกลับบ้านอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างที่จะไม่อยากต้องลางานหรือว่าถูกหักเงินอะไรแบบเนี้ยค่ะมันก็จะไปเบียดเบียนของคนอื่นเขาถูกไหมคะเราสามารถเปลี่ยนเวลาทำงานได้ถ้าเรามีธุระตอนเย็นเราก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าไปทำงานเร็วขึ้นนะคะแล้วก็ตอนเย็นมีธุระไปทำงานเร็วขึ้นเพื่อที่จะได้เลิกงานเร็วแล้วก็จะได้ไปทำธุระของเราในช่วงเย็นได้นั่นเองนะคะถือว่าเป็นการบริษัทที่ค่อนข้างมีความยืดหยุ่นสูงนะคะแล้วก็ดีต่อคนต่างชาติมากๆนะคะก็ถ้าได้ไปทำงานแล้วเจอบริษัทแบบนี้ถือว่าโชคดีค่ะสวัสดิการนะคะการลานะคะสวัสดิการวันลาที่เกาหลีนะคะตามกฎหมายเนี่ยสามารถลาได้นะคะประมาณ15 วันต่อปีนะคะหรือสามารถลาเพิ่มได้นะคะในช่วงที่คนเกาหลีพักร้อนนะก็จะเป็นช่วงกรกฎาคมสิงหาแบบนี้ค่ะก็สามารถที่จะลาต่อๆกันได้เลยนะคะยาวๆโดยไม่ต้องเกรงใจนะถ้าเป็นคนญี่ปุ่นเคยได้ยินว่าคนญี่ปุ่นจะเกรงใจมากนะคะพอถึงวันลาของเราแล้วพอคนอื่นจะต้องทำงานแทนเกรงใจไปอีกนะแต่คนเกาหลีสามารถลายาวๆได้เลยนะคะเขาจะไม่ต้องมาเกรงใจในส่วนนี้มันเป็นสิทธิ์แล้วก็สวัสดิการของเราที่เราควรได้นะคะยิ่งคนไทยแบบเราค่ะถ้าเราต้องการที่จะแบบลากลับเมืองเราอยากจะแบบลากลับบ้านอะไรประมาณนี้ค่ะเราก็สามารถลายาวไปเลย1 อาทิตย์ดีมากเลยนะคะนอกจากนี้นะคะก็จะมีสวัสดิการของขวัญช่วงเทศกาลค่ะจริงๆเนี่ยคนเกาหลีเขาค่อนข้างใจกว้างนะคะมีน้ำใจชอบให้ของขวัญวันเกิดวันอะไรแบบนี้ค่ะหรือว่าทำงานอยู่ก็ชอบซื้ออาหารซื้อขนมซื้อข้าวอะไรเงี้ยมาให้นะคะเป็นปกติของเขาอยู่แล้วนะคะเอาจริงแล้วนะคะแต่ว่าช่วงเทศกาลใหญ่ๆค่ะเกาหลีเนี่ยจะมีอยู่2 ครั้งนะคะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ก็คือซอลลันนะคะปีใหม่ของที่เกาหลีนะคะแล้วก็ชูซอกนะคะมันขอบคุณเทศกาลไหว้พระจันทร์ขอบคุณพระเจ้าของคนเกาหลีนะคะก็จะมีสวัสดิการเป็นของขวัญเป็นผลไม้เป็นอาหารเป็นเนื้ออะไรแบบนี้ค่ะขึ้นอยู่กับที่บริษัทแต่ละที่ไม่เหมือนกันด้วยนะคะก็จะให้เป็นวันเกิดก็จะเป็นแบบบัตร Starbucks อะไรเงี้ยค่ะเติมเงินให้ 50,000 อะไรเงี้ยค่ะมีขนมน้ำอัดลมแบบเนี้ยให้ทุกๆวันอยู่แล้วค่อนข้างเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เรารู้สึกว่ามันก็น่ารักดีเนาะที่เขาให้ทุกวันอยู่แล้วทุกเดือนทุกเทศกาลค่อนข้างให้บ่อยค่ะที่ไทยก็มีเนาะเอาจริงก็มีเหมือนกันนะคะถามว่าเรียนรู้อะไรจากการทำงานร่วมกับคนเกาหลีบ้างนะคะจากประสบการณ์ตรงนะคะการทำงานร่วมกับคนเกาหลีนะคะเราว่าคนเกาหลีเนี่ยเขาใจกว้างอย่างที่บอกนะคะว่าชวนไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะปกติแล้วนะคะทำงานอยู่ก็ชอบซื้อไก่มาแล้วนะคะเป็นกล่องพิซซ่าอะไรเงี้ยค่ะบ่อยมากนะคะหน้าร้อนซื้อไอติมอะไรเงี้ยมาแจกนะคะเป็นประจำนะคะแล้วพอวันเกิดก็มีของขวัญอย่างที่บอกให้นะคะชวนไปทานข้าวนี่บ่อยค่ะไปกินหมูย่างอะไรเงี้ยนะคะหัวหน้าพาไปเนี่ยบ่อยแล้วการดูแลของเขาค่ะอย่างที่บอกว่าเราไปทำงานเนี่ยเราไม่ได้อยู่บ้านเหมือนที่แบบต่างด้าวมาบ้านเราอยู่แบบนั้นนะคะเราไม่ได้อยู่อาศัยลำบากขนาดนั้นนะคะเราอยู่แบบบ้านดีกว่าตอนที่เราอยู่ที่ไทยบ้านเราเองด้วยซ้ำนะคะคือบ้านดีมากนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าครบ
ครบครันนะคะห้องน้ำห้องนอนมีเตียงอะไรอย่างดีเขาดูแลค่อนข้างดีนะคะแล้วถ้าเป็นบริษัทเราไม่แน่ใจแต่ว่าของเรานะคะเขาจะให้เป็นข้าวสารมาค่ะไปแรกๆมีไข่ให้นะคะมีมาม่าปลากระป๋องให้นะคะช่วงแรกเพราะว่าเราอาจจะยังไม่มีเงินอะไรเงี้ยค่ะไม่มีเงินติดตัวเยอะอะไรเงี้ยค่ะบางคนนะคะเขาก็เลยให้เป็นอาหารตุนไว้ก่อนเงินเดือนจะออกอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่หลังจากนั้นพออยู่ตัวได้แล้วเขาก็จะให้แค่ข้าวสารเงี้ยค่ะแล้วก็แชร์กันค่ะไปซื้อพวกวัตถุดิบในการทำอาหารแล้วก็มาแชร์กันมันก็จะประหยัดเห็นไหมคะว่าบอกแล้วว่าค่าครองชีพสูงนั่นมันเป็นถ้าคุณซื้อกินทุกวันมันก็แพงแต่ถ้าคุณทำทานเองอะค่ะแล้วมีข้าวให้ฟรีนะคะแล้วหารกันซื้อวัตถุดิบแล้วก็มากินกันแบบนี้ไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายคุณมีตังเก็บแน่นอนนะคะอาจจะเป็นที่ความโชคดีของเราด้วยนะคะเพราะว่าเราเนี่ยได้ไปเจอกับค่อนข้างเจอกับสังคมนะคะหัวหน้าอะไรเงี้ยดีๆทั้งนั้นเลยนะคะคือเขาดูแลดีมากนะคะแล้วก็สอนทุกอย่างนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตก่อนไปอยู่ที่เกาหลีนะคะทำอาหารไม่เป็นนะคะงานบ้านก็ไม่ค่อยทำนะคะทำบ้างนานๆทีนะคะแต่พอได้ไปลองใช้ชีวิตอะค่ะไปเห็นตัวอย่างอย่างเงี้ยเราเรียกเขาว่าแม่เลยนะคะเพราะว่าเขาสอนในการใช้ชีวิตเราทุกอย่างสอนให้ระวังคนสอนว่าคนนี้เป็นยังไงสอนให้ระวังแล้วก็การใช้ชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างในเกาหลีนะคะแล้วเขาค่อนข้างที่จะสอนโดยการทำให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะอย่างบ้านที่อยู่นะคะจริงๆมันเป็นบ้านที่เขาจ่ายบริษัทซัพพอร์ตให้นะคะก็จ่ายค่าเช่าให้ทุกเดือนนะคะบ้านหลังใหญ่นะมี3ห้องนะคะบ้านหลังนี้มี2ห้องใหญ่1ห้องใหญ่กับ1ห้องใหญ่1ห้องเล็กมี2ห้องนะคะแล้วก็มีห้องน้ำนะคะก็เป็นบ้านมีห้องครัวห้องรับแขกคือบ้านดีค่ะบ้านดีเลยแหละนะคะคืออยู่กันค่อนข้างดีเลยนะคะแล้วถึงจะเป็นบ้านเช่าอะค่ะแต่ว่าเขาแบบดูแลรักษาความสะอาดเนี่ยมาสอนเสมอว่าบ้านเนี่ยได้มาแบบไหนต้องคืนให้เขาแบบนั้นนะคะไม่งั้นมันจะมีค่าปรับค่ะแพงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูแลให้บ้านมันสะอาดเหมือนตอนที่ได้มาจะได้ไม่เสียตังค์นั่นเองนะทำให้เรานะคะเปลี่ยนไปเลยนะคะก็ได้ตัวอย่างแบบมานะคะพอกลับมาที่ไทยนะทำกับข้าวเป็นหมดเลยนะคะแล้วก็เรื่องการรักษาความสะอาดแบบตื่นเร็วตื่นแต่เช้าด้วยนะคะมาทำอะไรเงี้ยคือมาสอนเยอะมากนะคะสอนให้เราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมาที่เกาหลีสอนให้รู้จักใช้ชีวิตแล้วมันเป็นประสบการณ์ที่เรารู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่เราได้ไปนะคะนอกจากนี้นะคะสิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะเลยจากคนเกาหลีเลยนะคะก็คือนะคะคนเกาหลีเนี่ยงานคืองานค่ะจริงๆเขาใจร้อนนะคะใจร้อนขนาดไหนเวลาทำงานก็จะเป็นแบบนั้นค่ะด่าคือด่าด้วยนะคะงานคืองานด่าคือด่านะคะแล้วเราค่อนข้างที่จะอายุเยอะสุดด้วยนะคะโตกว่าน้องนะคะเป็นพี่นั่นเองแล้วก็อยู่นานกว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ใครทำอะไรผิดก็ตามเราโดนด่าคนเดียวค่ะตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงด่าเราทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะแต่ความที่เขาจะพยายามสอนเราอะค่ะแล้วก็ให้เราไปควบคุมดูแลน้องนะคะก็เลยด่าเราเรื่องความไม่สะอาดไม่ล้างจานน้องหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาทำผิดด่าแรงมากค่ะมีเคสนึงนะคะที่รู้สึกว่าที่ทำงานเก่านะคะที่ทำงานเก่าก่อนนะคะเป็นผู้จัดการเป็นผู้ชายนะคะแล้วน้องเนี่ยเข้างานสายคือมันไปเดินเล่นของมันนะคะไทยสไตล์ไม่ค่อยคิดอะไรนะคะในหัวนะคะไม่คิดอะไรเลยก็ไปเดินเล่นอะไรแล้วเข้างานสายนะคะก็ผู้จัดการตามไปด่าถึงที่ห้างโดยไม่สนใจด้วยนะคะว่าคุณจะเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยผู้จัดการเป็นผู้ชายแล้วด่าผู้หญิงใช้คำหยาบด้วยนะคะด่าแบบคำหยาบด้วยนะคะเรายังช็อกเลยว่าคือด่าเรามาแล้วเปาะหนึ่งทั้งที่เราไม่ได้ไปด้วยนะคะแล้วก็ตามไปด่าน้องที่นั่นด่าแรงมากนะคะพอด่าเสร็จเข้าที่ประชุมอะไรเรียบร้อยนะคะใจเย็นลงทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะที่ด่ามานะคะใช้เขาเรียกว่าอะไรอะกลับกลายมาเป็นปกติแล้วคนไทยปรับตัวไม่ทันนะคะเพราะโดนด่าไปแล้วมันก็จะจ่อยนะคะแต่คนเกาหลีแบบด่าเสร็จแล้วออกจากที่ประชุมคือกลับมาเป็นเหมือนเดิมมาเล่นเหมือนเดิมโคเรียสไตล์ค่ะไม่ใช่แค่ที่นั่นนะคะที่เมืองอีกเมืองที่มาก็เหมือนกันนะคะน้องทำผิดนะคะโดนเหมือนกันค่ะอันนี้ก็โดนอีกแล้วนะคะโดนประจำนะคะโดนด่าแทนเขาให้มาดูเลยว่าความเสียหายจากสิ่งที่น้องทำเนี่ยปัญหาใหญ่โตลูกค้าไม่จ่ายเงินลูกค้านู่นนี่นั่นลูกค้าปาของแก้วแตกอะไรเงี้ยค่ะเรื่องใหญ่เลยนะคะเรียกนี่ไปด่า ไม่ได้ทำผิดแต่เรียกนี่ไปด่าเพื่อให้มาบอกน้องอีกทีหนึ่งนะคะแล้วด่าแรงนะคะค่อนข้างใช้
คำแบบใจร้อนความหัวร้อนของเขาอะค่ะด่าแรงมากนะคะใครไม่เคยทำงานกับคนเกาหลีนะคะมันจะช็อกนะคะถ้าไปเจอแรกๆนะคะแต่เราชินเพราะเขาเสียงดังไปอย่างนั้นแหละนะคะพอได้ด่าเสร็จระบายอารมณ์เสร็จเป็นเหมือนกันค่ะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากอดคอกอดไหล่ ปรับตัวไม่ได้จริงแต่นี่คือโคเรียสไตล์นะคะสิ่งที่ได้เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งนะคะของวัฒนธรรมไม่ใช่แค่ที่ทำงานแต่เป็นวัฒนธรรมการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยที่เขาพยายามสอดแทรกมาให้ตลอดเวลานะคะคือวัฒนธรรมความเป็นหนึ่งเดียวกันเคยได้ยินไหมคะว่าคนเกาหลีชอบแทนตัวเองอุรีนะคะเรานะคะอุรินาราประเทศของเราอะไรก็เราเขาต้องการจะสื่อว่าเราเป็นพวกพ้องเราเป็นหนึ่งเดียวกันไม่ใช่แค่ฉันเธอแต่เรานะคะความยิ่งใหญ่ของคำว่าอุรีของเขานะคะที่สอดแทรกมาในความหมายและวัฒนธรรมถ้ามาในส่วนของวัฒนธรรมขององค์กรหรือว่าที่ทำงานนะวัฒนธรรมอุรีเนี่ยคือการที่แบบน่าจะเคยได้เห็นนะคะในซีรีส์หรืออะไรแบบเนี้ยแม้แต่ที่ทำงานเราเห็นบ่อยมากค่ะคือคนเกาหลีเวลากินข้าวจะมากินข้าวด้วยกันนะคะไม่ว่าคุณจะตำแหน่งสูงขนาดไหนก็ตามเขาจะมานั่งกินข้าวด้วยกันค่ะหัวหน้าเด็กเสิร์ฟบอสทุกคนนั่งกินข้าวในตำแหน่งเดียวกันพร้อมหน้ากันไม่แบ่งแยกตำแหน่งนะคะแต่มีค่ะองค์กรใหญ่ๆบางทีก็จะมีการอุรีก็จริงนะคะแต่ว่าคือหัวหน้าก็จะต้องได้กินดีกว่าได้กินก่อนมันจะมีวัฒนธรรมแบบนี้อีกอย่างนะคะที่แบบคนต่างชาติก็จะบ่นนะคะคือเขาก็พยายามจะสอนในมุมที่ดีแต่โลกแห่งความเป็นจริงมันก็จะมีนิดนึงค่ะที่มันดูแบบวัฒนธรรมอีกอย่างนะคะก็คือวัฒนธรรมนะคะเฮชิกนะคะหรือว่าการทานอาหารหรือว่าไปทำกิจกรรมร่วมกันนะคะหลังเลิกงานหรือว่าแม้แต่ตอนกลางวันอะไรเงี้ยเขาก็ชอบให้ไปกินข้าวด้วยกันคนเกาหลีนะถ้าอะไรที่แตกต่างจากสิ่งที่เขาเป็นหรือว่าไม่ใช่พวกพ้องของเขาเนี่ยจะเข้าถึงตัวเขาได้ยากค่อนข้างยากนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นคนเกาหลีเหมือนกันเฮ้ยมาจากแดกูเหมือนกันจะคุยกันง่ายคุยกันถูกคอมากเพราะความอุรีนะคะแล้ววัฒนธรรมการทานอาหารร่วมกันหรือว่าเฮชิกนะคะก็ทุกบริษัทนะคะจริงๆเนี่ยมันก็มีความเป็นต่างชาติที่เข้ามาแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงทำให้บริษัทก็แบ่งเป็น2 อย่างนะคะคือยังมีความแบบดั้งเดิมแล้วก็มีความพัฒนาไปบ้างถ้าดั้งเดิมก็จะเป็นแบบนี้ค่ะคือตอนกลางวันกินข้าวด้วยกันนะคะหลังเลิกงานจะต้องนะคะไปดื่มเหล้าไปทานข้าวไปทานอาหารแล้วก็ไปต่อร้านเหล้าด้วยกันหัวหน้าพาไปที่นี่ก็ต้องไปอย่างคลิปก่อนๆเราเคยพูดถึงมาแล้วนะคะที่แบบรุ่นพี่ชวนไปคาราโอเกะไปเลือกช้อยผู้หญิงก็ต้องไปเพราะหัวหน้าบอกให้ไปก็ต้องไปค่ะห้ามปฏิเสธเด็ดขาดมันเป็นมารยาทแล้วเป็นวัฒนธรรมของเขานะคะแล้วการทานอาหารหรือว่าสังสรรค์กับบริษัทนะคะมันจะมีอย่างน้อยเดือนละ1 ครั้งลักษณะการทำงานของที่เกาหลีกับประเทศไทยนะคะต่างกันยังไงแน่นอนค่ะว่าทุกประเทศนะคะก็จะมีลักษณะมีวัฒนธรรมมีความแตกต่างกันอยู่แล้วเป็นปกตินะคะอย่างเช่นนะคะที่เกาหลีนะคะอย่างที่บอกว่าเรื่องเวลาเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะคนเกาหลีไม่น้อยมากนะคะที่จะเห็นคนเกาหลีไปสายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างที่บอกว่ารับอิทธิพลมาจากญี่ปุ่นนะคะคนเกาหลีญี่ปุ่นคือตรงต่อเวลามากนะคะแล้วการไปทำงานก็ต้องไปก่อน30 นาทีนะคะไม่ได้ขยันหรอกค่ะแต่ว่าเหมือนเขาไปเตรียมพร้อมอะค่ะให้แบบไปจิบกาแฟไปทำนู่นทำนี่สแตนบายนะคะภายใน30 นาทีนี้นะคะพอถึงเวลา9 โมงปุ๊บเริ่มงานได้เลยประสิทธิภาพในการทำงานมันก็จะดีกว่าแต่ถ้าเป็นไทยสไตล์เขาให้เข้างาน8 โมงก็8 โมง 5 นาทีอะไรอย่างเงี้ยไปสายไม่พอนะคะกว่าจะเริ่มงานประสิทธิภาพในการทำงานทุกอย่างกว่าสติมันจะสตาร์ทอะค่ะกว่าเดี๋ยวจะมานั่งจิบกาแฟเมาส์มอยกันอีกกว่าจะเริ่มงานไทยสไตล์นะไม่ได้หมายความว่าเป็นทุกคนนะคะแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นเป็นแบบนี้จริงๆค่ะแล้วนัดเพื่อนเคยเห็นไหมคะเพื่อนมาก่อนอะไรเงี้ยน้อยมากเราคนนึงค่ะเราเป็นเหมือนแบบนิสัยค่อนข้างเป็นต่างชาตินัดกับเพื่อนก็ตามไม่เคยไปสายแต่ว่านัดเพื่อนสัก6 โมงเย็นเพื่อนมาทุ่ม2 ทุ่มเป็นประจำก็ต้องไปรออาจจะเป็นด้วยเหตุผลนี้ก็ได้ค่ะคนที่ไปก่อนก็ต้องไปรออยู่ดีเพราะฉะนั้นแม่งก็ไปสายกันให้หมดเลยนะมันก็เลยเป็นแบบนี้แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยนะคะแล้วถ้าการที่คุณมีแฟนต่างชาติหรือว่าคุณต้องไปทำงานกับคนต่างชาติเขาจะเห็นชัดเจนเลยค่ะว่ามันเป็นนิสัยที่ไม่ดีเอาเสียเลยนะคะปรับได้ก็ปรับนะคะถ้าเกิดว่าเราต้องแต่งงานหรือว่าต้องใช้ชีวิตกับคนต่างชาตินะคะนอกจากนี้นะคะคนเกาหลีค่อนข้างซีเรียสนะคะในเรื่องของระดับ
ตำแหน่งนะคะความอุรีที่บอกไปข้างต้นที่ดูสวยหรูที่เขาพยายามจะสื่อให้เห็นนะคะแต่ความเป็นจริงอะค่ะอย่างที่บอกนะคะค่อนข้างที่จะแบบถ้าบ้านเราถ้าสนิทกับหัวหน้างานหรือว่ารุ่นพี่เราก็สามารถเรียกพี่นิตยาอะไรเงี้ยเราสามารถเรียกได้ใช่ไหมคะแต่คนเกาหลียังไงก็ไม่ได้ค่ะถ้าเป็นหัวหน้าก็คือหัวหน้ายังไงก็ต้องวางตัวให้แบบตามตำแหน่งยิ่งบริษัทใหญ่ๆนะคะการจะแบบเคยเห็นในซีรีส์ไหมคะหัวหน้าอยู่เราก็ต้องเสียสละให้หัวหน้าเข้าลิฟต์ไปก่อนนะคะยังไงก็ต้องรอค่ะก็ต้องให้หัวหน้าไปก่อนหัวหน้าต้องได้ของดีสุดกินดีสุดนู่นนี่นั่นรุ่นพี่ก็ต้องได้ก่อนลดหลั่นมาตามตำแหน่งนั่นเองค่ะยิ่งเราเป็นพนักงานระดับล่างนะคะไปกินข้าวเป็นกลุ่มก็จริงเพื่อความเป็นทีมใช่ไหมคะแต่ต้องป้อนไม่ใช่ต้องเสิร์ฟให้หัวหน้าต้องให้หัวหน้าชั้นนั้นหัวหน้าชั้นนี้ชั้นล่างกว่าจะได้กินนะคะต่อมานะในส่วนของข้อดีของการไปทำงานที่ประเทศเกาหลีหรือต่างประเทศนะคะข้อดีของเขาเห็นได้ชัดค่ะแล้วก็พูดมาตลอดเลยนะคะอย่างแรกเลยก็คือรายได้ค่ะไม่ว่าคุณจะวุฒิไหนก็ตามนะคะรายได้สูงกว่าบ้านเราแน่นอนนะคะในเรื่องของค่าครองชีพถ้าคุณรู้จักเก็บรู้จักออมรู้จักใช้คุณก็เก็บเงินได้เยอะแน่ๆค่ะไม่มีข้ออ้างนะคะรายได้สูงนะคะได้ประสบการณ์แน่นอนค่ะว่าคุณไปใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนเหมือนเราค่ะเปลี่ยนหมดเลยนะคะอย่างที่บอกทำอาหารเป็นทำงานบ้านนะคะเปลี่ยนไปหมดเลยแล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการเจอคนที่หลากหลายไม่ว่าจะด้านดีด้านมืดจนเห็นไหมคะมันเล่าได้หลายคอนเทนต์มากๆในคลิปนี้เพราะว่าเราออกไปเจอแล้วก็ออกไปเรียนรู้ด้วยตัวของเราเองนะคะมันเป็นประสบการณ์ที่เงินซื้อไม่ได้ค่ะแต่ว่าต้องออกไปเจอเองนะคะรายได้แล้วประสบการณ์แล้วภาษาใช่ค่ะคุณไปอยู่ถึงที่เกาหลีแล้วนะคะคุณก็ได้ภาษาเกาหลีแน่นอนค่ะไม่ว่าคุณช่วงแรกอาจจะพูดไม่ได้แต่อยู่นานๆเข้าค่ะยังไงมันก็ต้องสื่อสารได้นะคะความเป็นมนุษย์ค่ะไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้อะไรก็ตามที่ได้ยินซ้ำๆทุกวันมันจะซึมแล้วมันก็สามารถที่จะสื่อสารได้เองนะคะไม่ใช่แค่ภาษาเกาหลีแต่ว่าเราสามารถที่จะเพราะบางคนเนี่ยเขาจะก่อนที่จะพูดภาษาเกาหลีได้นะมันก็ต้องมีใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารหรือว่าบางบริษัทนะคะเขาใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารกับพนักงานเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาเกาหลีนั่นเองนะคะแล้วการได้ภาษาค่ะคุณสามารถนำมาต่อยอดในการทำงานนะคะถึงคุณไม่ได้ทำงานที่เกาหลีแล้วแต่วันหนึ่งที่คุณกลับมาเมืองไทยอะค่ะคุณสามารถสื่อสารภาษาเกาหลีได้คุณอาจจะมาสอนภาษาเกาหลีเป็นอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะสอนรายชั่วโมงนะคะมีคนทำเยอะแยะเลยนะคะก็มีวิชาติดตัวนะคะสามารถสร้างรายได้ไปทำงานเป็นล่ามอะไรแบบนี้ค่ะเงินเดือน 3-4 หมื่นเลยนะคะเงินเดือนที่ได้นะคะคือสามารถหารายได้ได้ทุกช่องทางเลยนะคะเพราะว่าคนที่สนใจภาษาเกาหลีในทุกวันนี้มีเยอะมากนะคะเห็นไหมคะคุณไปทำงานคุณได้ภาษาคุณมีใบรับรองในเรื่องของการวัดระดับมาแล้วเกือบ3เกือบ4อย่างเงี้ยค่ะคุณสามารถสอนได้เลยนะคะมีรายได้แน่นอนค่ะแล้วก็เป็นรายได้ที่ค่อนข้างสูงด้วยนะคะก็จบข้อดีไปแล้วนะคะมาส่วนนะคะต่อมานะคะก็เป็นในส่วนของข้อเสียกันบ้างนะคะข้อเสียของการไปทำงานที่ประเทศเกาหลีนะคะก็แน่นอนค่ะว่าแรกๆนะคะมันต้องมีการปรับตัวค่ะเพราะว่าคุณไม่ได้ภาษานะคะการจะไปใช้ชีวิตนะคะไปอยู่อาศัยนะคะช่วงแรกเนี่ยยิ่งไม่เก่งภาษาแล้วคนในองค์กรคนในบริษัทนะคะที่เราทำงานด้วยเนี่ยเขาใช้กันแต่ภาษาเกาหลีการสื่อสารเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากนะคะแต่ว่าก็ดีแล้วค่ะเพราะว่ามันจะทำให้เราเป็นเร็วนะคะอันนี้คือการปรับตัวนะคะในส่วนที่2นะคะก็คือค่าครองชีพอย่างที่บอกค่ะว่าหลายๆคนบ่นว่าใช่สิเงินเดือนสูงแต่ค่าครองชีพก็สูงด้วยแต่ก็อย่างที่บอกอีกนั่นแหละค่ะคนเคยไปอยู่จริงๆนะคะพูดเนี่ยแหละค่ะคอนเฟิร์มได้เลยว่ามันอยู่ที่ตัวคุณค่ะว่าคุณเนี่ยใช้จ่ายเงินมากน้อยแค่ไหนถ้าคุณประหยัดมากพอนะคะไม่ฟุ่มเฟือยคุณเก็บเงินได้เยอะอยู่แล้วนะคะต่อมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของความเป็นคนต่างชาติค่ะแน่นอนว่าสิทธินะคะเราอาจจะเขาเรียกร้องความเป็นธรรมได้ถ้าเราทำงานถูกต้องเสียภาษีอย่างถูกต้องแต่สิทธินะคะมันยังไงมันก็สู้คนที่เขาเป็นคนเกาหลีด้วยกันเห็นไหมคะอุรีนะคะเขาก็ต้องเอาคนของเขาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นการจะขึ้นตำแหน่งหรือว่าเหมือนเก่งเท่ากันยังไงเขาก็ต้องเอาคนของเขาก่อนเงินเดือนก็ต้องเพิ่มให้คนของเขาก่อนนะคะการจะใช้สิทธิ์วันลาวันอะไรแบบนี้เขาก็ให้สิทธิ์กับคนของเขาก่อนแล้วปกตินะคะถ้าบริษัทไหนก็ตามนะคะที่ต้องทำงานร่วมกับคนต่างชาติจำนวนมากนะคะจะค่อนข้างมีหลากหลายวัฒนธรรมแล้วก็ค่อนข้างที่จะต้องไปเจอคนหลากหลายรูปแบบส่วนตัวนะเราทำงานกับคนจีนนะคะฟิลิปปินส์นะคะรัสเซีย
เท่าที่จำได้นะคะชาติอื่นไม่ค่อยมีปัญหาค่ะคือต่างชาติเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือความเสียงดังชงชางอยู่แล้วทุกชาติเลยนะคะเขาจะคุยกันเสียงดังนะแล้วก็โดนแค่นะคะตักจีนนี่จะเบอร์ 1เลยค่ะnumber 1เลยนะในเรื่องของความหัวร้อนนะคะเกาหลีว่าร้อนแล้วนะคะคือเคยทำงานกับคนจีนแล้วคนจีนเกือบเอามีดมาแทงนะคะเพราะว่าเขาหึงหวงสามีของเขาโดยที่เราก็ไม่เคยไปยุ่งไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็มโนของเขาไปเองแล้วเอาจริงๆนะคะก็ไม่ได้เป็นสามีจริงๆนะคะเข้าใจไหมว่าเขาก็มโนของเขาอะค่ะนะคะสุดท้ายเขาก็ผิดเต็มๆนะคะนี่แหละค่ะทำงานกับคนต่างชาติต่างวัฒนธรรมนะคะต่างความคิดต่างลักษณะกันนะคะก็ต้องแต่เอาจริงนะคะนิสัยส่วนตัวเราเป็นคนอลุ่มอล่วยแล้วไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับใครยังเจอเรื่องนี้นะคะใครที่ไปทำงานแล้วก็ทำงานร่วมกับคนต่างชาติก็ถ้าเจอแบบนี้ก็เตรียมใจไว้นะคะแล้วก็อย่าไปถือสาอะไรเขานะคะปล่อยได้ก็ปล่อยนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็เป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะมันเป็นสิ่งที่ดีค่ะเรารู้สึกว่ามันจะดีหรือร้ายมันก็เป็นประสบการณ์ให้เราได้เรียนรู้นะคะเอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้นะข้อมูลทั้งหมดที่นำมาฝากกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการไปทำงานขั้นตอนไปทำงานที่เกาหลีมีอะไรบ้างนะคะเงินเดือนนะคะรายได้รายรับรายจ่ายสวัสดิการนะคะการจ่ายภาษีรวมถึงวัฒนธรรมต่างๆนะคะข้อดีข้อเสียทั้งหมดทั้งมวลที่นำมาฝากกันนะคะหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะคะกับเพื่อนๆนะคะไม่มากก็น้อยนะคะและสำหรับใครนะคะที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถเข้าไปจอยกันได้นะคะคือเราก็ทำเพจไว้นะคะแฟนเพจนะคะชื่อว่าเรื่องเล่าจากเกาหลีบายมิโซนั่นเองนะคะก็สามารถไปกดติดตามเพจได้นะคะเพื่อที่จะเข้าไปบางครั้งก็มีการแจกของรางวัลนะคะมีการให้ความรู้อะไรสอนภาษาด้วยเล็กๆน้อยๆนะคะเท่าที่เรารู้มานะคะในส่วนของถ้าใครอยากได้เอกสารเจาะลึกมากกว่านั้นการทำวีซ่าการหางานการจดทะเบียนสมรสการหย่าทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับงานเอกสารเราก็เก็บไว้ในกลุ่มนะคะเป็นกลุ่มปิดนะคะชื่อว่าสมาคมแม่บ้านเกาหลีนั่นเองก็เข้าไปขอร่วมเข้ากลุ่มได้ไปจอยกันได้นะคะและถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะกด subscribe กดติดตามนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่นำมาฝากกันเป็นประจำนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายอันยองค่ะ갑자기내게나타나준너난아무말도할수가없었지첫눈에반한다는이야기가